โดยยาน้ำแก้ร้อนในเขาปุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะครับผมเอาเรื่องใหญ่ก่อนเลยนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหดิบดีเหลือเกินเซ็นสัญญากันว่าเราจะไม่รุกรานซึ่งกันและกันต่อจากนี้ไปเราจะถอยเอาอาวุธขนาดใหญ่พวกอาวุธหนักต่างๆออกจากพื้นที่ไม่เสริมกำลังเข้ามา GBC ผ่านไปด้วยโอ้โหรอยยิ้มเรามีความหวังรัฐบาลนะของคุณอนุทินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยโอ้เห็นไหมพอขึ้นมาเปลี่ยนรัฐบาลเสร็จปุ๊บกัมพูชาถอยทันทีปรากฏว่าไม่ใช่นะฮะคุณผู้ชมครับกองทัพภาคที่2วันนี้เองมีการโพสต์มาถ้าทีมงานเอาขึ้นมาทันก็เอามาหน่อยนะครับบอกว่าพบความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องที่ชายแดนมีการเสริมกำลังเข้ามานะฮะคุณผู้ชมเป็นความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาครับเสริมกำลังพลและยุทโธปกรณ์เนี่ยฮะรวมทั้งการก่อสร้างฐานที่มั่นเพิ่มเติมฮะนี่ฮะเป็นแถลงการของฝั่งเราเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อวานนี้ yesterday เราเพิ่งคุยกันดิบดีไม่ใช่เหรอแล้วยังเคลื่อนไหวอยู่อย่างนี้มันไม่ปกติแล้วครับคุณผู้ชมครับจะเชื่อถือได้หรือไม่สันติภาพที่ชายแดนไทยกัมพูชาจะเกิดขึ้นจริงได้หรือไม่มีคุณผู้ชมอยู่สวีเดนนะฮะทักข้อความเข้ามาเพิ่งทักเข้ามาบอกว่าอยากรู้ความเคลื่อนไหวเหลือเกินเพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยอยู่บุรีรัมย์ติดชายแดนนะครับเดี๋ยววันนี้อัปเดตกันนะครับกับท่านนี้แหละครับท่านนักวิชาการด้านความมั่นคงอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะฮะและท่านเป็นที่ปรึกษาของผู้อำนวยการสบทกนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวิชิตบุญโปร่งครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณดินครับท่านผู้ชมสวัสดีครับนี่คือประเด็นของกัมพูชาคุณผู้ชมครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งความเคลื่อนไหวทางการเมืองอันนี้ก็ร้อนแรงเช่นเดียวกันนะครับกับกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ก็ทางศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติออกมานะบอกว่าโอเคทำประชามติเนี่ยทำได้3ครั้งคราวเนี้ยครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยรวมอยู่ในครั้งเดียวกันและก็ครั้งที่3ก็แยกออกมาเป็นอีก1ครั้งคุณชอบพนิการนั่งในรายการเมื่อวานนี้เท่ากับว่าตกลงทำประชามตินี่คือ2ครั้งเพราะว่า1กับ2รวมกันเป็นครั้งเดียวกันเอาละคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมพยายามจะให้ประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่เข้าใจง่ายนะครับและยังมีบอกด้วยนะครับว่าสสรนะครับไม่สามารถที่จะเลือกโดยตรงได้จากประชาชนพวกเราอาจจะไม่มีความรู้มากพอแต่วันนี้คนที่มีความรู้ที่จะมาอธิบายให้เราได้เข้าใจแบบง่ายๆและให้คุณผู้ชมได้ติดตามเรื่องนี้เพราะเป็นประเด็นสำคัญนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญท่านผู้นี้ครับประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เจต โทนวรรณีครับสวัสดีครับอาจารย์เจตครับขอบคุณทั้ง2ท่านที่ให้เกียรติในการถกไม่ทิ้งครับ2ประเด็นที่ผมโปรยมาผมบอกได้เลยนะครับเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจนะครับ2มิติด้วยกันผมขออนุญาตอาจารย์เจตนะผมไปที่อาจารย์วันวิชิตก่อนเป็นมิติของกัมพูชาเมื่อวานนี้เท่ากับ GBC นี่คือไม่มีความหมายเลยหรือเปล่าฮะหรือว่าตกลงไปแล้วยังไงฮะเขาสามารถที่จะมาแล้วก็ตกลงเช็คแฮนด์ถ่ายรูปโอ้โหอย่างดิบดีแล้วสุดท้ายปุ๊บเสริมกำลังอย่างที่กองทัพภาคที่2แถลงออกมาแบบนี้มันน่ากลัวนะอาจารย์น่ากลัวเพราะว่าอันนี้คือเกมไหลหน้าของกัมพูชาที่เราเห็นอย่างมาสืบเนื่องครับเพียงแต่ว่าภาพเหตุการณ์ก็คือเป็นกำหนดการที่เราต้องไปรับฟังข้อเสนอขั้นตอนข้อตกลงที่เหมือนว่าบังคับให้เขาเล่นตามกรอบแต่เราก็รู้ว่าเขาก็ทะลุมิติเสมอนะครับแล้วก็สร้างเงื่อนไขงอกขึ้นมาใหม่แล้วก็เมื่อวานผมเข้าใจว่าท่านผู้ชมนะฮะในหลายแพลตฟอร์มหลายสื่อก็คอมเมนต์เพราะว่ามันจะมีข้อเสนอโดยเฉพาะเรื่องประเด็นการเปิดปิดด่านอันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คุยกันเยอะแล้วก็บอกว่าเอาละเข้าใจว่าทัวร์ลงแต่คราวนี้แค่รับฟังข้อเสนอแต่ยังไม่ตัดสินใจนะเป็นการพิจารณาเพราะในท้ายที่สุดว่าครม.จะเกิดขึ้นก่อนแล้วก็ไม่ใช่ว่าตัดสินใจโดยฝ่ายความมั่นคงหรือตัวรัฐมนตรีหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันนี้คือรับฟังข้อเสนอเขาว่าอยากจะได้อะไรและขณะเดียวกันเนี่ยที่เมื่อวานนี้มีคนตีความว่าอะไรประเทศที่3ซึ่งวันนี้ก็ได้รับทราบแล้วเป็นญี่ปุ่นทัวร์ลงญี่ปุ่นกระหน่ำเลยนะฮะคือเอาอย่างนี้ผมก็จะเล่าให้ฟังว่าต้องอย่างนี้ครับว่าท่านผู้ชมก็ผมขออนุญาตรับทราบความเห็นในคอมเมนต์ของรายการของถกไม่เถียงด้วยคือเราน้อมรับความคิดเห็นแล้วก็ระมัดระวังแคร์ความรู้สึกนะครับในสถานการณ์ที่พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญห่วงใยต่อผลประโยชน์ของประเทศเช่นเดียวกันสบทกเนี่ยคำนึงถึงเรื่องพวกนี้แต่จะอธิบายความว่าเบื้องลึกข้อเท็จจริงคืออะไรว่าทำไมมีเกี่ยวประเทศที่3ญี่ปุ่นมาร้องขออะไรคืออย่างนี้ว่าการจะบังคับหรือการจะพูดคุยทำความเข้าใจกัมพูชาเข้ามาอยู่ในบนเวทีให้ได้เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญ
เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประธานอนุสัญญาออตตาวา โอเค แล้วเราก็ร้องขอแล้วญี่ปุ่นก็สามารถกดดันทำให้กัมพูชามีภาพการเจรจารับเงื่อนไขใน5ข้อตรงนี้ได้ออตตาวานี่คือเกี่ยวกับเรื่องของทุ่นระเบิด ถูกต้อง โอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมบางท่านอาจจะลืม แล้วอย่าลืมนะครับญี่ปุ่นเป็นประธาน แล้วก็เป็นสปอนเซอร์เป็นผู้บริจาครายใหญ่ชาติหนึ่ง ครับ ของกัมพูชาให้ตังค์เยอะมากดังนั้นกัมพูชารู้ละเงินกำลังจะหายจากกระเป๋า2ประธานแล้วก็มีอิทธิพลหรือการพูดในสื่อพับลิกไปเวทีระดับโลกดังนั้นด้วยความจำใจจำยอมจำเป็นเนี่ยเหตุการณ์วันที่10เขาจำเป็นจะต้องเข้ามาดังนั้นเราดึงเข้ามาเนี่ยแล้วหลังการประชุมพูดคุยญี่ปุ่นเองเขาก็พูดในเชิงร้องขอว่าหากเป็นไปได้ขอความร่วมมือว่าเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยการเปิดปิดด่านเนี่ยขอให้ไทยโปรดพิจารณาจุดใดจุดหนึ่งเพราะว่าเขาก็มีการลงทุนธุรกิจของเขานะครับโอเคเรารับฟังนะรับฟังว่า เขาได้กำหนดไหมว่าต้องเปิดด่านนี้นะต้องเปิดด่านนี้ไม่ยุ่งเลย อันนี้ต้องอธิบายนะครับเพราะว่าพื้นที่เปราะบางพื้นที่เผชิญหน้าเนี่ยไม่มีแต่คราวนี้เราก็พิจารณาว่ามันมีพื้นที่ใน3โซนใช่ไหมครับตรงเขตอีสานใต้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เปราะบางสีแดงและขณะพื้นที่ในโซนที่3ที่รู้สึกว่าไม่มีการเผชิญหน้าหรือการสุ่มเสี่ยงที่จะอะไรต่างๆน้อยที่สุดคือด่านจันทบุรีตราดนะเป็นด่านถาวรนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเมื่อรับฟังแล้วการพิจารณาของสบธกก็พูดคุยว่าไม่ใช่เป็นการฟรีโฟให้คนเข้าไปนะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปเล่นการพนันเป็นอะไรต่างๆไม่ใช่คือเป็นการร้องขอเหมือนใบอนุญาตเป็นครั้งคราวเหมือนว่าคุณทินเนี่ยจะผ่านด่านรปภเนี่ยจะไปทำอะไรดูทีละคันไม่ใช่เปิด3ชั่วโมง4ชั่วโมง6โมงเช้าไม่ใช่แบบว่าไหลฟรีไปเรื่อยไม่ใช่1คนเข้าไม่ได้2เป็นสินค้าบางประเภทเช่นอย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาอาจจะมีสินค้าพวกอะไรออโต้พวกอะไรต่างๆพวกชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์เนี่ยที่จะต้องเข้าไปในกัมพูชาเนี่ยเราก็อนุญาตเป็นครั้งเป็นเคสโอเคไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะสินค้าการเกษตรแบบเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนไปเปิดอะไรเงี้ยเหมือนทางนู้นนักธุรกิจทางนู้นเขาร้องขอไม่ใช่ดูถึงความจำเป็นแล้วก็ดูเอกสารการร้องขอด้วย1นะครับ2คนไม่ได้เข้าผมย้ำนะพลเมืองทั้ง2ประเทศยังไม่ได้เข้ากันง่ายๆไม่อนุญาตนะครับแล้วด่านอื่นๆยังไม่มีเกิดขึ้นและเพียงแต่ว่าแนวทางในอนาคตเราก็ต้องบอกว่าการเจรจากัมพูชาจะเกิดขึ้นได้ถ้าสมมุติว่ากัมพูชาแสดงความจริงใจอย่างเช่นข้อตกลงว่าเรื่องการถอนอาวุธหนักจากที่ตั้งไปที่ตั้งปกติเนี่ยภายใน3สัปดาห์แต่ที่คุณทินแล้วก็กองทัพภาคที่2เดี๋ยวเขาเสริมกำลังเจรประเด็นนี้ด้วยเอาขึ้นมาอีกทีนึงได้ไหมฮะแถลงของเขาพูดชัดเจนบอกพบความเคลื่อนไหวกัมพูชาอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะอย่างต่อเนื่องด้วยนะแล้วผมเรียนนิดนึงว่าเดี๋ยวคนก็จะไปตำหนิตัวท่านรัฐมนตรีรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ว่าท่านแบบไปหลงกลเขาไปหลงกลอะไรครับไม่ใช่ครับคือในส่วนของการของความมั่นคงโดยได้ประสานกับทางพูดคุยเหล่าทัพภาคแล้วก็กระทั่งเสนาธิการทหารพลเอกมนัสจันดีเนี่ยที่ท่านลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเนี่ยคือท่านก็พูดคุยตลอดเวลาเป็นบทบาทฝ่ายความมั่นคงท่านไม่ไปก้าวล่วงไม่แทรกแซงก็ดำเนินการหากเขามาเพเยอมาแล้วก็โต้ตอบกลับดังนั้นไม่ใช่ว่าฝ่ายการเมืองไปส่งซิกไปกระตุกไหลไม่ให้เขาไม่ทำงานนะคือกองทัพว่าไปเลยหากเกิดความไม่ชอบมาพากลคือเราก็บอกว่าเราแบ่งบทบาทนี่คือบทบาทในส่วนการเมืองนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพื่อการรักษาบรรยากาศเพราะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่ากัมพูชาพยายามแสดงออกคือลดพื้นที่เฟกนิวลงไปเยอะในระดับพอสมควรงั้นผมถามจะโอเคผมเข้าใจที่อาจารย์พลอยอธิบายนะครับแต่ผมถามต่อแล้วคือการที่เขาเนี่ยนี่คือเมื่อวานนี้ใช่ไหมอาจารย์เจตเนี่ยอาจารย์วิชิตเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยดิบดีเลยนะครับแล้ววันนี้เขาเสริมกำลังเนี่ยมันกำลังจะบอกว่าอะไรกับเราในมุมของอาจารย์วิชิตคือก็ไม่เคารพหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้มีความจริงใจในการเข้าสู่เอางี้เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยกัมพูชาในหน่วยส่วนกลางเขาก็จะบอกว่าไม่สามารถติดต่อประสานกับหน่วยแนวหน้าได้แล้วก็แสดงถึงความล้มเหลวในการเรื่องของยุทธวิธีของเขานะหรือก็เป็นข้ออ้างแต่ใดๆก็ตามเรารู้แล้วว่าเจตจำนงที่ตลอดระยะเวลาช่วงที่หลังจากการหยุดยิงเนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยเขามีความพยายามเข้ามาสอดแนมผ่านโดรนผ่านอะไรต่างๆเนี่ยไม่เคยลดละเลยนะตรงนี้เรารู้แล้วก็มีการหาเราทางไทยเองก็มีระบบการเตรียมการป้องกันตรงนี้อยู่เรารู้ว่าเจตจำนงของเขาเนี่ยพยายามรอจะเอาคืนในหลายๆบางจุดเพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยเราก็เห็นว่าข่าวที่จะไปอ้างถึงเคลมถึงว่าเรื่องภูมะเขืออะไรต่างเขาก็ยังออกภาพว่ายังเป็นของเขาอยู่ตามจุดบางจุดต่างๆเนี่ยในพื้นที่ของสื่อตรงนี้เขาก็พยายามจะเพื่อปลุกกระตุ้นปลุกเร้าให้คนในประเทศเขาเพียงแต่ว่าการนำเสนอเนี่ยไม่รุนแรงเหมือนเมื่อเดือน2 เดือนที่แล้ว
นะครับ เบาลง เบาลง โอเคเดี๋ยวได้คุยกับอาจารย์มรวิชิตเพิ่มเติมนะฮะในมุมของอาจารย์เจตมองประเด็นนี้ยังไงครับเอาง่ายๆแหละคือเหมือนทำไมมันดูไม่ออเนอร์ในสิ่งที่เซ็นกันเมื่อ ผม วาน เรียนอย่างนี้ผมตัดคำอธิบายมากมายเลยฝ่ายการเมืองอ่อนด้อยฝ่ายการเมืองอ่อนด้อยบอกเลยฝ่ายการเมืองอ่อนด้อย ทำไมครับ คือทุกสิ่งที่ทุกวันนี้มันยังสามารถคุยแล้วก็หลบพูดแล้วก็มาสร้างการยั่วยุซ่องสุมกำลังแล้วทำทีมาเป็นลงนามเนี่ยก็เพราะว่าฝ่ายการเมืองไทยไม่เคยเอาจริงถ้าจะยกเลิก MOU 43 MOU 44 ก็ยกเลิกจะยกเลิกการเจรจาทวิภาคีที่มีมาทั้งหมด JBC GBC RBC อะไรทั้งหลายเนี่ยยกเลิกไปหมดเลยไม่ได้แปลว่าจะไม่คุยทวิภาคีอีกนะครับแต่กัมพูชามีอะไรมาคุยทวิภาคีประเทศไหนมีอะไรญี่ปุ่นจีนอเมริกาอะไรมีอะไรอยากจะให้คุยกับทางฝ่ายไทยนะครับคุยกับกัมพูชาก่อนคุยกัมพูชารู้เรื่องแล้วถึงมาคุยกับไทยเป็นเด็กดีของโลกมาตลอดใครร้องขออะไรยังไงแบบไหนไทยทำให้แล้วเราได้ผลอะไรอะครับเราเป็นผู้ถูกกระทำตลอดผมถามหน่อยว่าญี่ปุ่นทำอะไรบ้างใช่ญี่ปุ่นเคยช่วยเหลือจริงๆก็ช่วยเหลือไทยด้วยเรื่องของการเก็บกู้ทุนระเบิดเนี่ยนะครับแล้วก็ช่วยเหลือหลายอย่างจีนทำอะไรบ้างอเมริกาทำอะไรบ้างทั้งจีนทั้งอเมริกานั่งเป็นผู้สังเกตการณ์มาเลเซียที่ไปเอาไทยกับกัมพูชามาคุยกันเนี่ยวันนี้แสดงบทบาทอย่างไรคุณต้องคุยกับกัมพูชาเพราะเวลาคุณคุยกับไทยทีไรพอไทยยอมมันเกิดปัญหาทุกทีเพราะฉะนั้นโลกและประเทศต่างๆต้องเรียนรู้สักทีไหมว่าคุยกับกัมพูชาสิครับแต่ทางฝั่งไทยเนี่ยเราต้องเลิกทุกสิ่งทุกอย่างก่อนแล้วเริ่มจากจุดที่เป็นศูนย์มาใหม่แสดงว่าในมุมของอาจารย์คือยังไงคือยกเลิก MOU ไปอ้าวใช่หมดเลย MOU 43 MOU 44นี่คือจุดยืนของอาจารย์ใช่แล้วก็หมดเลย JBC GBC RBC แหละแล้วมันล้างกระดานเหมือนล้างกระดานแล้วทำใหม่ล้างกระดานเริ่มใหม่ถ้าอยากจะคุยมาคุยสิแต่ถ้าเกิดสมมติคุณไม่มาคุยนะไม่เป็นไรทางฝั่งที่เป็นฝ่ายยุทธศาสตร์ยุทธวิธียุทธการก็ดำเนินการไปสิครับคุณล้ำมาเรายิงเราเหยียบกับระเบิดเมื่อไหร่เรายิงก็ให้มันรู้ไปว่าโลกทั้งโลกเนี่ยจะบอกว่าเราทำผิดในเมื่อเรายังอยู่ในกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศนะมาตรา51หรือข้อบท51ของกฎบัตรสหประชาชาติถ้ามันมีการโจมตีโดยการใช้กำลัง armed attack ถูกไหมเราสามารถใช้ self defense คือป้องกันตัวได้ถูกไหมครับผมพูดหลายครั้งแล้วว่ากับระเบิดคือการโจมตีแฝงเร้นการโจมตีซ่อนเร้นถูกไหมการโจมตีแอบแฝงเมื่อไหร่กับระเบิดตุ้มเรายิงได้ถ้าระเบิดโดนคนของเราถ้าเป็นทหารเราก็โจมตีที่มั่นทางการทหารถ้าเกิดระเบิดใส่พลเรือนเราก็ต้องประท้วงก็ต้องอะไรถูกไหมตามอนุสัญญาออตตาวาอนุสัญญาเจนีวาอะไรก็ว่าไปแล้วเราเนี่ยรายงานคณะมนตรีความมั่นคงในเรื่องอะไรยังไงแบบไหนก็ต้องเป็นลำดับที่อาจารย์เจตบอกว่าการเมืองอ่อนแอโอเคตอนนี้มันมีการเปลี่ยนผ่านอ่อนด้อยมันคือเปลี่ยนผ่านเนี่ยฮะตอนนี้คือเป็นรักษาการถูกต้องไหมฮะท่านอนุทินยังไม่ได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มเปลี่ยนผ่านไม่เปลี่ยนผ่านเนี่ยนะครับในสิ่งที่ต้องทำก็ต้องทำต่อไปไม่อย่างนั้นรักษาการทำไมรักษาการก็ต้องทำเต็มที่ถูกไหมครับย่อหย่อนไม่ได้ไม่ใช่จะบอกว่าอ้าวไม่เป็นไรตอนนี้รักษาการปล่อยกัมพูชายิงถล่มเราก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวพอตัวจริงเข้ามาแล้วเนี่ยเราค่อยยิงถล่มคืนมันไม่ได้ครับแล้วมันไม่ใช่แค่ทำตอนนี้นะตั้งแต่แรกมาแล้วรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยนะที่ยังรักษาการอยู่เนี่ยนะครับเพราะว่าคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็จริงแต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้ามารับหน้าที่ใช่ไหมครับทำมาเป็นลำดับทำให้เราเสียเปรียบอยู่ตลอดและฐานที่มั่นทางการทหารเราทุกวันนี้เราก็เสียเปรียบถูกไหมครับปราสาทตาควายแล้วก็ที่อื่นๆเนี่ยแต่ละเนินเนี่ยตกลงแล้วเราเคลียร์ได้หรือยังก็ยังถูกไหมครับถ้าฝ่ายการเมืองไม่ทำเนี่ยนะครับแล้วใครจะทำแล้วถ้าเกิดไปเปิดพื้นที่แบบนี้เนี่ยเขาก็อาศัยเป็นช่องถูกไหมครับเพราะฉะนั้นฝ่ายการเมืองต้องแข็งกว่านี้เอาเป็นว่าถ้าฝ่ายการเมืองไม่ทำอะไรคือรอแล้วทหารเขาจะทำอะไรยังไงได้ครับต่อให้ไม่ไปดึงเขาถอยหลังก็ตามก็เหมือนที่อาจารย์วรวิชิตพูดว่ามันไม่ใช่แค่ฝ่ายทหารอย่างเดียวมันต้องทุกฝ่ายใช่ไหมฮะมันต้องรวมกันทุกฝ่ายถูกต้องไหมฮะครับแต่ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ฮะเพราะตอนนี้เป็นอย่างนี้ก็เลิกดีครับอาจจะรอว่าให้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาดำเนินการสมมติรอรัฐบาลชุดใหม่นะครับก็ดีถ้ารัฐบาลชุดใหม่เข้ามาพรรคภูมิใจไทยเคยบอกเอาไว้ว่าใช่ไหมคุณจะเลิก MOU 43 MOU 44ถูกไหมคุณจะเลิกหมดJBC RBC GBC อะไรเนี่ยคุณก็ทำซะคือถ้าเกิดไม่ขึงขังเอาจริงเนี่ยนะครับ
กัมพูชาไม่เลิก อาจารย์มองงี้ยังไงเขาก็ไม่เลิก ยังไงก็ไม่เลิกผมว่าที่อาจารย์วันวิชิตอธิบายให้ฟังทั้งหมดเนี่ยคือเขาแสดงนัยยะว่าเขาไม่เลิกอยู่แล้ว เอาแล้วภาพเมื่อวานนี้คืออะไรสร้างภาพหรือยังไงหรือแค่ให้รู้ว่า ไม่ได้สร้างภาพก็คุณยังมีปฏิสัมพันธ์ที่มันยังเหลือค้างอยู่อ่ะผมก็มาตามปฏิสัมพันธ์นั้นอ่ะก็คุณยังมี GBC ผมก็มาคุย GBC ผมทำอะไรผิดอ่ะ อ๋อ คือผมจะเรียน อาจารย์มาวิชิตมองในประเด็นเรื่อง MOU คืออย่างนี้ฮะว่าเอาอย่างนี้เรื่อง GBC JBC อะไรต่างๆแม้กระทั่ง IBC เนี่ยกัมพูชาเขาเล่นแบบประเภทโยกเวลาคือตอนนี้เราประชุมได้มติอย่างเงี้ยแต่ผมไม่มีอำนาจตัดสินใจไปเวทีระดับอีกชั้นหนึ่ง ดึงเชงไปเรื่อย ดึงไปโยกมาเนี่ยเราเข้าใจผมว่าในสบทกก็พูดคุยรู้ว่าประเด็นเขามีมิติตรงนี้เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องขออภัยนะว่าหนึ่งความไม่สะดวกตรงนี้ว่าการรวบหรือบูรณาการอำนาจที่ผ่านมาผมไม่อยากไปซ้ำเติมในรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับเพราะเราเห็นเพราะผมเคยเรียนคุณทินมาก่อนว่ากตเขาก็มีธงแบบนึงนะครับ ใช่ กองทัพก็แนวทางเนี่ยแล้วสบทกก็เหมือนเป็นผู้ประสานงาน ครับ ดังนั้นพอมารอบเนี่ยครั้งที่แล้วตัวพลเอกณัฐพลท่านเป็นรัฐมนตรีช่วย ใช่ครับ นะครับจะมาขอความร่วมมือประสานการทำงานจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยซึ่งเขาก็ในชั้นและสิทธิ์อะไรต่างๆเขาคิดว่าเขาทำไมต้องฟังนึกออกไหมฮะเขาก็ต้องมีบทบาทในมิติอีกแบบหนึ่งในแนวทางเขาแต่รอบเนี่ยสังเกตที่ว่าพลเอกณัฐพลถามคุณอนุทินบอกว่ารอบนี้มีนอกจากบทบาทก็คือให้อำนาจเต็มในการบูรณาการในเรื่องของการจัดการโครงสร้างต่างๆเพราะสิ่งหนึ่งผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากรัฐบาลนี้มาเต็มตัวแล้วอาจจะเป็นสิ่งที่ตกค้างจากฝ่ายความมั่นคงที่มันช่วงเปลี่ยนผ่านกำลังจะเสียอายุราชการผู้บัญชาการเหล่าทัพจนมาถึงชุดใหม่เนี่ยสิ่งหนึ่งคือความชัดเจนว่าบ้านหนองจานเนี่ยยังไงซะเราจะสถาปนาพื้นที่ให้ประชาชนของเราได้กลับไปอยู่อย่างแน่นอนนี่หนึ่งนะครับสองไอ้เรื่องของกำแพงนะครับหลักหมุดนะฮะหลักเขตที่50ถึง51เนี่ยเราทำแน่นะครับไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าระยะเวลาหรือต่างๆเนี่ยคือฝ่ายความมั่นคงเสนอธงอะไรหมดแล้วก็เหลือการเห็นชอบจากครม.ชุดใหม่นะครับไม่มีปัญหาทำแน่นอนดังนั้นเพื่อความสบายใจนอกจากกำแพงนะครับในพื้นที่ทางกายภาพต้องเรียนตรงนั้นนะทางฝั่งสระแก้วเนี่ยพื้นที่มันเป็นที่ราบจะแตกต่างจากพื้นที่ในโซนอื่นทางอีสานใต้ที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่2อันเนี้ยมันมีพื้นที่ทางภูมิประเทศที่มันแตกต่างไม่อาจจะล้อมยากแต่ตรงเนี้ยอะไรที่ทำได้การผลักดันของคนกัมพูชาที่เขาอยู่มายาวนานเนี่ยโอเคตอนเนี้ยซึ่งตรงนี้กัมพูชาเขาไม่เถียงเลยเพียงแต่เขาอาจจะสร้างดราม่าเอาคนมาป่วน เราก็มาล้อให้เอาเด็กมา แต่ว่ารัฐบาลในส่วนกลางของเขาเนี่ยเขาจะไม่มาเคลมมาอ้างเลยเพราะรู้ว่าเอกสารตัวข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของเขามาเซ็นรับรองยินยอมว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของประเทศไทยโอเคอันนั้นเราสบายใจได้ในเรื่องได้สบายใจเรื่องหลักฐานเอกสารดังนั้นเราผลักดันเราทำกำแพงนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ขอให้สบายใจว่ายังไงซะเราจะไม่เพียงพล้ำตรงนี้แน่แต่ส่วนในพื้นที่อื่นๆที่มันเป็นพื้นที่ล่อแหลมในการเผชิญหน้าต่างๆเนี่ยที่เขาเสริมกำลังเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมขอค้างไว้อาจารย์เพราะผมต้องพักโฆษณาสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวกลับมาฟังอาจารย์ต่อนะครับแต่อีกสำคัญก็คือว่าถ้าสมมุติเกิดอย่างที่อาจารย์เจตบอกว่ารัฐบาลอ่อนด้อยนะยังไม่สามารถที่จะเข้ามาควบคุมตรงนี้ได้แล้วกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่ยังไม่รู้นะรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาจะมีความเข้มแข็งขนาดไหนในการที่จะไปสู้เรื่องนี้นะครับนั่นหมายความว่าเรามีช่วงระยะเวลาหนึ่งอาจจะ2 สัปดาห์3 สัปดาห์4 สัปดาห์โดยที่มันเหมือนเดดแอร์ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆปุ๊บสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเราต้องดำเนินเกมอย่างไรนะฮะนั่นคือประเด็นที่1อีกหนึ่งประเด็นที่จะพูดคุยกันในช่วงหน้าแน่นอนเรื่องของรัฐธรรมนูญการแก้รัฐธรรมนูญนะครับเดี๋ยวกลับมาฟังเข้าคลาสกันนะฮะแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับคุณทักษิณชินวัตรแน่นอนอยู่ในเรือนจำแล้วนะครับแต่นะก็คุณทักษิณชินวัตรมีเงื่อนไขที่สามารถที่จะเข้าเงื่อนไขพิเศษนะฮะที่สามารถที่จะไปอยู่นอกเรือนจำได้อันนี้รายละเอียดเป็นยังไงพักสักครู่ช่วงหน้าพลาดไม่ได้จริงครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน2จอจะไปพออะไรยุค AI ต้องนี่ BrainTech Guide Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง4จอจะพกพาหรือตั้งโต๊ะสายเทคต้องไม่พลาดสาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัวเห็นผลทั้ง4แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Guide Screenสายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัวคริปโตกี่กราฟพลอตฟิโบนัชชีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที4จอในสายตาเดียวที่ BrainTech Tri Screen
สายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อน หรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้าง ดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech Tri Screen สายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech Tri Screen รองรับ Multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 จอ ด้วยความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัด ปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระ ดีไซน์เรียบหรู พับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวก พิเศษจอที่ 3 พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันที ดีขนาดนี้อย่ารอช้า มี 2 รุ่นให้เลือก 14 นิ้ว 19,900 บาท และ 16 นิ้ว 21,900 บาท สั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายน ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท เหลือเพียง 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyเขาช่วยเราไงเราก็บอก กลับมากันต่อครับคุณผู้ชมครับถกไม่เถียงนะฮะยังอยู่กับอาจารย์เจตและอาจารย์บรรวิชิตนะครับพูดคุยกันต่อเล็กน้อยสั้นๆเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับประเด็นกัมพูชาก่อนที่จะไปเรื่องของรัฐธรรมนูญนะฮะอาจารย์ ครับ ถ้าสมมติสถานการณ์มันยังอยู่อย่างเงี้ยคาราคาซังยังไม่มีรัฐบาล ครับ นะที่มีความเข้มแข็งมากพอในการที่จะไปดันจะไม่ว่าจะยกเลิก MOU อะไรก็แล้วแต่ ครับ นั่นหมายความว่าเรามีช่องว่างอีกหลายสัปดาห์หรือเปล่า ครับ ที่เราจะต้องทนอยู่กับสถานการณ์แบบนี้แล้วประเทศไทยควรวางตัวยังไงกับกัมพูชาฮะที่เหมือนว่าเขาไม่สนใจนะเซ็นก็เซ็นไปถ่ายรูปก็ถ่ายไปถึงเวลาคุณก็จะทำแบบเนี้ย เราทงการโต้ตอบในส่วนของความมั่นคงเนี่ยผมสบายใจว่าตรงนั้นเขามีแนวทางตรงนั้นนะครับแต่ว่าในส่วนการเมืองเรารับฟังข้อคิดเห็นต้องเรียนท่านผู้ชมทุกท่าน เรากัมพูชาใช่ทวิภาคีแต่เราต้องคือในแง่ประเทศอื่น ๆ ที่เขาร้องขอเราก็ต้องรับฟัง ฮะ เราอยู่กันเพียงลำพังอย่างนี้ไม่ได้ ฮะ นะฮะคือผมไม่อยากจะใช้คำว่ายื่นหมูยื่นแมวในเมื่อญี่ปุ่นเขาออกตัวช่วย ผมเข้าใจนะครับในคอมเมนต์ที่ว่าอ้าวญี่ปุ่นเป็นใครทำไมต้องอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปฟังเขา ต้องไปฟังเขาประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมเข้าใจแต่ว่าการดึงกัมพูชาเข้าไปสู่เกมกติกาสากลโลกบ้างเข้าเมื่อไหร่เนี่ยมันเท่ากับว่าการเคลื่อนไหวโดยธรรมชาติของเขาจะยากขึ้นเท่านั้นเพราะเขาเล่นตามกฎไม่เป็น อันนี้ต้องเข้าใจนะครับแล้ว โอเค เอาเขามาตบในสี่แยกหรือมาประจานเนี่ย อ่า ไอ้อย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เรารอแล้วรอแบบผู้ดีได้ครับแต่ว่าเราบอกเป็นเด็กดีถูกแต่ขณะเดียวกันเนี่ยให้ชาติอื่นเขาตาสว่างโดยพฤติกรรม โอเค ที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยของเขานะครับมากขึ้นแล้วตอนนี้เขาก็เบาลงไปแล้วเยอะแล้วอย่าลืมนะ 10 บริษัทแบ็กลิสต์เนี่ยพวกสแกมเมอร์ของกัมพูชาไปอยู่ในของสหรัฐอเมริกาในแบ็กลิสต์ของอเมริกา ครับ อันเนี้ยพื้นที่ที่เขาถูกกระชับโดยบนที่เวทีโลกมากขึ้นเรื่อยๆนั่นส่วนหนึ่งสองผมยืนยันนะครับว่าสปทกและก็แนวทางตัวท่านรัฐมนตรีเองรับฟังไม่มีความคิดดำริจะเปิดนะ เอา ฮะ ชัดเจนตรงนี้นะฮะ ยังปิด ไม่ได้บอกว่าจะเปิดด่านนะ นะรับฟังแต่ว่าแนวทางหากเป็นไปได้ในอนาคต โอเค ในเรื่อง เข้าใจ ของบางจุด แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเราจะยังไม่ทำ นั่นหมายความว่าเราจะตึงกำลังอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตึงกำลัง จนกว่าจะมีอะไรที่มัน ตามพื้นที่ใช่ความสัมพันธ์เราตึงกำลังตามพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ตรงแถวกองทัพภาคที่ 2 ที่รับผิดชอบในฝั่งนั้นเนี่ย โอเค อีกนานผมบอกเลยอีกนานเท่านานนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยผมเรียนเมื่อกี้ว่าต่อจากท่านอาจารย์เจตว่าสิ่งหนึ่งที่จะเห็นเปลี่ยนแปลงไปจากรัฐบาลที่แล้วว่า ความร่วมมือการทำงานบูรณาการเนี่ยโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศกับฝ่ายความมั่นคงเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวกันมากขึ้นท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วเนี่ยได้รับการเคารพนับถือจากผู้นำกองทัพในชุดปัจจุบันมาก แล้วก็ท่านก็รับฟังทหาร โอเค นั้นแนวทางด้านการต่างประเทศกับความมั่นคงเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะสอดรับประสานกันไม่ได้ เนื้อเดียวกัน เป็นเนื้อเรียนไม่ได้แยกกันประสานหรือรอการตัดสินใจกับผู้มีอำนาจเหนือรัฐบาลแบบเดิมเนี่ยไม่ใช่ ขออภัยนะต้องพาดพิงแต่มันเป็นเรื่องจริง โอเคนั่นหมายความว่าเอาแหละเรารอได้ ใช่ไหมอาจารย์เจตรอได้ว่ารัฐบาลชุดใหม่เข้ามาแล้วรัฐมนตรีอาจจะมีอะไรดีขึ้น ไม่ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า อันนี้ไม่ใช่วิ่ง4คูณ400 ครับ นะวิ่ง4คูณ400เนี่ยนะครับไม้1ส่งให้ไม้2 2ส่ง3 3ส่ง4เนี่ยนะครับมันจะแผ่วตอนปลาย เพราะว่าแรงมันใกล้จะตกแล้วถูกไหมครับเขาก็ไม่ได้ให้คนที่รับไม้ต่อเนี่ยมันออกวิ่งไปไกลนัก มันก็รับไม้กันตอนคนหนึ่งผ่อนคนหนึ่งกำลังเต็มที่อยู่ถูกไหมครับมันต้องเป็น4คูณ100 4คูณ100เนี่ยคนที่วิ่งเข้ามาวิ่งเร็วจีเลยนะครับแล้วคนที่วิ่งออกก็วิ่งออกเร็วจีเหมือนกันแล้วก็ส่งไม้ปั๊บเลยรัฐบาลชุดปัจจุบันที่รักษาการอยู่ก็ต้องทำงานไม่ย่อหย่อนทำงานเต็มที่เหมือนท่านเป็นรัฐบาลที่มีความสามารถเต็มนะครับแล้วก็สามารถมีอำนาจ
ดำเนินการได้เต็ม แต่สิ่งที่อาจารย์เจตพูดก่อนหน้านี้ มันไม่จริง มันควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่ มัน ก่อน ควร ห จะ น้า เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าในภาวะนี้เนี่ยที่คุณทินถามว่าตอนนี้ทำไงดี ก็ต้องเหมือนกับวิ่ง4 คูณ 100ครับยังวิ่งเต็มที่อยู่ แล้วตอนส่งไม้ก็ต้องส่งชับเลยทางนี้เขาก็จะได้วิ่งต่อได้เลยถูกไหมทางนี้จะเข้มแข็งกว่า หรือทางที่กำลังดูอยู่ตอนนี้จะอ่อนด้อยยังไงไม่รู้แหละ แต่จังหวะนี้ต้องเป็นทีมไทยแลนด์ทำให้เต็มที่ โอเค ถูกไหมครับอย่างน้อยต้องฝากไลน์เอาไว้หน่อยนะรัฐบาลชุดที่กำลังรักษาการอยู่ตอนเนี้ยเขาด่าว่ากันไม่รู้จะจมธรณียังไงละตอนจะส่งไม้ก็ทำให้เห็นหน่อยว่าสปีดเพื่อที่จะส่งไม้ให้เขาส่งไม้ให้รัฐบาลชุดใหม่เขาจะได้เดินวิ่งไปได้ถูกไหมครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องทำอันที่สองก็คือว่าท่านอาจจะทำไม่ได้แล้วคือยกเลิกอะไรพวกที่ผมพูดนี่นะรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาก็ต้องรีบทำอันนี้ต้องไม่แสดงความอ่อนด้อยพอเข้ามาถึงปุ๊บแสดงความอ่อนด้อยอีกมันก็จะรกเรื้อไปอีกถูกไหมอันที่สามก็คือว่าท่านต้องไปจัดการเคลียร์เรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องการปะทะกันชายแดนจะเป็นเรื่องการค้าการลงทุนจะเป็นเรื่องปฏิสัมพันธ์ในลักษณะไหนที่จะมีประเทศอื่นอะไรก็ตามเนี่ยเรียกประเทศอื่นมาคุยก็ได้ว่าใครมีอะไรอยู่ในกัมพูชาบ้างใครมีอะไรอยากให้ไทยคุยกับกัมพูชาบ้างแต่ผมย้ำนะให้เขาไปคุยกับกัมพูชาไทยเป็นเด็กดีมานับจะ1,000 ปีไม่เคยเป็นเด็กไม่ดีเลยไปดูกัมพูชานะครับตั้งแต่ยังไม่เป็นประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นให้นานาประเทศเขารู้สักทีหนึ่งเพื่อถ้าทำได้แบบนี้เนี่ยนะครับจังหวะตอนนี้มันจะไม่ถูกรุกล้ำนะครับแล้วพอจังหวะรัฐบาลใหม่เข้ามาก็จะไม่ถูกรุกรานก็ส่งไม้ต่อแล้วก็วิ่งต่อได้เลยใช่ถูกต้องเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูต่อไปนะคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องของไทยกัมพูชาแต่ผมขออนุญาตทั้งอาจารย์ทั้งสองท่านนะผมขอไปต่อในเรื่องของรัฐธรรมนูญหน่อยนะครับที่ทราบกันนะเมื่อวานนี้ก็มีมติออกมานะครับว่าสามารถที่จะคือการทำแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ต้องทำประชามติทั้งหมดเนี่ย3 ครั้งอันนี้อาจารย์เจตนะครับผมงงนิดนึงคุณช่อเมื่อวานนี้บอกว่าครั้งที่1ครั้งที่2ทำในคราวเดียวกันก็เท่ากับจริงๆทำ2 ครั้งหรือ3 ครั้งก็แน่อาจารย์อธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆก่อนที่เราจะเข้าไปในรายละเอียดเดี๋ยวให้อาจารย์วันวิชิตช่วยเสริมด้วยนะผมเรียนอย่างนี้ครับคือเพื่อเชื่อมนะครับเราไม่ได้กระชากท่านเลยจากเรื่องกัมพูชามาเรื่องรัฐธรรมนูญนะเรื่องกัมพูชามันก็มีส่วนสัมพันธ์กับรัฐธรรมนูญการรักษาอธิปไตยเนี่ยมีอธิปไตย2 แบบอธิปไตยเชิงรูปธรรมที่เราคุยกันนี้ก็คือดินแดนอาณาเขตทั้งบกทั้งน้ำนะครับอธิปไตยอีกแบบหนึ่งคือเชิงนามธรรมก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยนะครับอันนี้แหละเมื่อไหร่อำนาจอธิปไตยไม่เป็นของปวงชนชาวไทยหรือไม่ได้เห็นได้ชัดมันก็จะเป็นแบบเรื่องไทยกัมพูชาเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเช่นเดียวกันนะครับการที่จะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเนื่องจากรัฐธรรมนูญเนี่ยมันผ่านประชามติมันจึงต้องถ้ายกร่างทั้งฉบับนะยกร่างก็ต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทีเนี้ยมีคนจำนวนหนึ่งก็บอกว่ามันจะต้องมาทำอะไรกี่ครั้งผมเนี่ยพูดตั้งแต่ด้วยความเคารพศาลรัฐธรรมนูญนะก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาผมบอกแล้วคำถามที่1คำถามที่2เนี่ยถามไปพร้อมกันได้เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าทำ3 ครั้งหรือทำ2 ครั้งเนี่ยก็ได้แต่คำถามต้องถามแยกผมด้วยความเคารพบอกเหมือนศาลรัฐธรรมนูญเลยว่าคำถามที่1คือจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับหรือไม่คำถามที่2เนี่ยนะครับจะทำเรื่องอะไรบ้างและจะทำด้วยวิธีใดที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านพูดว่าวิธีการและเนื้อหานะครับอันที่3คือพอได้ร่างรัฐธรรมนูญมาแล้วก็ไปถามประชาชนอีกทีนึงโอเคไหมเอาไหมว่าจะโอเคไหมจะเอาไหมแต่ผมเรียนอย่างนี้ครับไม่ได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญนะด้วยความเคารพการจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับไม่เป็นธรรมกับปวงชนชาวไทยเจ้าของอำนาจอธิปไตยเลยทำไมครับการไปประชามติตอน50-60เนี่ยไม่เป็นธรรมกับปวงชนชาวไทยเลยคุณทินเดี๋ยววันนี้นะผมเอาหนังสือรัฐธรรมนูญให้คุณทินไปอ่านนะแล้วเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งผมจะมาถามคุณทินมาตรา1เป็นยังไงมาตรา8เป็นยังไงมาตรา25เป็นยังไงแล้วคุณทินตอบผมให้ได้ว่าเนื้อหาแบบนั้นแบบนี้เนี่ยมันควรจะใช้อย่างไรแล้วคุณทินรู้ไหมว่านี่คือสิ่งที่เราทำกับประชาชนมาตลอดคณะปฏิวัติรัฐประหารทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องรัฐบาลที่บอกว่ามาจากการเลือกตั้งก็ยังจะทำสิ่งไม่ถูกต้องตามอีกพรรคประชาชนที่บอกว่าเห็นแก่ประชาชนกลับจะทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องยิ่งกว่าเดี๋ยวก่อนอาจารย์นี่คือฟาดเลยฟาดไดเรกถูกพรรคประชาชนเลยถูกต้องผมพูดหลายครั้งแล้วการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับไม่ได้มีความจำเป็นและผมบอกเลยว่าสิ่งที่พรรคประชาชนหรือบรรดาพลพรรคของพรรคประชาชนทั้งหลายอยากทำคืออะไรอยากที่จะฉีกรัฐธรรมนูญฉบับ2560ทิ้งเพราะอะไรเพราะบอกว่ามาจากการปฏิวัติรัฐประหารท่านคิดถึงแต่พวกคนมายกร่างอย่างผมเข้าไปมีส่วนเนี่ยนะครับผมบอกแล้วผมไม่ได้มีความชอบธรรมไปยกร่างนะแต่ท่านเคยนึกคิดถึงคนที่เขาไปประชามติไหมท่านแน่ใจหรือว่าถ้าเกิดสมมติคสชในตอนนั้นให้คัดค้านได้เนี่ยคนที่เขาไปเห็นชอบเขาก็จะเห็นชอบน้อยลงคนที่ไปไม่เห็นชอบจะไม่เห็นชอบมากขึ้นเหรอผมว่าไม่จริงการที่พวกท่านคัดค้านท่านกำลังจะบอกว่าถ้าท่านได้คัดค้านเนี่ยนะคนเขาจะเห็นด้วยกับท่านมากขึ้นไม่จริงคนเขาอยากให้บ้านเมืองสงบเขาเลยไปเห็นชอบเขาไม่รู้เรื่องรัฐธรรมนูญเท่าไหร่หรอกพูดกันตรงๆนะ
ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเนื้อหาของรัฐธรรมนูญนะ ใช่ผมก็ ถู กำลั อง ไหม พูด ฮะ ไงว่า เอาแบบ ถ้าวันใดก็ตามนะ ท่านเข็นประชามติ เพื่อที่จะให้ประชาชนมาลงประชามติ ว่าจะยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือไม่นะ ผมคนหนึงจะคัดค้านและผมจะรณรงค์ให้คนออกมาคว่ำประชามตินั้นไม่เห็นชอบ อาจารย์ทำผิดกฎหมายไปอย่างเงี้ย ไม่สมัยคสชผมก็พูดอยู่แล้วว่า พวกท่านก็ทำดิพวกท่านอยากทำอยากบอกเห็นชอบไม่เห็นชอบท่านก็พูดสิแต่ท่านต้องพูดละมุนละม่อม ไม่ใช่ไปทำแบบที่จะไปแข็งขืน หรือจะไปด่าทอ จะไปหาเรื่องกับคสชเขา โอเคเดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าเดี๋ยวผมพยายามจะจับประเด็นคือความหมายอาจารย์กำลังจะบอกเอาละเดี๋ยวสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเมื่อวานนี้เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะฮะแต่อาจารย์กำลังจะบอกว่าการยกร่างทั้งหมดเนี่ยมันไม่เป็นธรรมกับประชาชน เพราะว่ายกตัวอย่างอาจารย์บอกว่าให้หนังสือ1 เล่มให้ผม ครับ หนาขนาดเนี้ยไม่ว่าจะกี่มาตราแล้วให้ผมอ่านทั้งหมดแล้วทำความเข้าใจทั้งหมดแล้วเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งจะมาถามผม อืม มันไม่ง่ายนะอาจารย์ โคตรยากเลยครับ อาจารย์ ผมก็ไม่รู้เรื่องครับ ผมก็จำเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาครับ รัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่พิสมัยสักเท่าไหร่ ที่สำหรับคนไทยทั่วไปจะเข้าใจได้ แม้กระทั่งเมื่อกี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าไปถามประชาชนง่ายๆ เห็นด้วยหรือไม่จะยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คนไม่รู้หรอก ถามเอาตรงๆ แก้หรือไม่แก้ ภาษาชาวบ้านเนี่ยจะให้แก้ไหมฉบับใหม่ หรือจะยกเลิกคือต้องใช้คำง่ายๆแต่คำว่ายกร่างคืออะไรอ่ะชาวบ้านทั่วไปนะครับดังนั้นภาษาที่มันมีความซับซ้อนความลึกซึ้งเนี่ยนะครับผมคิดว่าแม้กระทั่งนักนิติศาสตร์ก็ยังถกเถียงกันน่ะเอาเรื่องง่ายๆก่อนอันนี้ของผลพวงรัฐธรรมนูญ60เนี่ยแค่คำว่ารักษาการนายกรัฐมนตรียุบสภาได้ไม่ได้เนี่ยเถียงกันทั่วราชอาณาจักรผมก็ไม่อยู่วงนอกนะจนผมไม่รู้ผมจะเชื่อใครอ่ะ เอาแค่นี้แล้วกันแล้วถ้าชาวบ้านเราล่ะอีกเท่าไหร่นะครับรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของง่าย โอเค อย่างนี้คุณผู้ชมเนื่องจากไม่ใช่เรื่องของง่าย ผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆได้ไหมฮะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพยายามจะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ โดยเอาสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้วินิจฉัยออกมานะครับมีมติออกมาอยากให้อธิบายตรงนี้ก่อนว่าให้เขาแบบเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวในความคิดเชฟเป็นยังไงคะ สำหรับเชฟแล้วนะครับคุณภาพต้องมาก่อนครับดีไซน์ต้องทันสมัยนะครับฟังก์ชันต้องตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีครับเรื่องความปลอดภัยก็สำคัญมากนะครับต้องได้รับรองจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือครับบริการหลังคาขายก็สำคัญนะครับต้องมีการรับประกันนะครับบริการซ่อมติดต่อง่ายสะดวกและรวดเร็วครับและข้อสุดท้ายนะครับต้องเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับอยู่คู่คนไทยมานานครับทุกความต้องการของเชฟลงตัวที่ Seeker Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว Lift up your lifeจุดพิเศษของเขาก็คือมีเนื้อที่มีสีแดงนะคะแล้วก็ลักษณะเด่นเนี่ยก็คือผิวข้างนอกของเขาเนี่ยก็คือจะมีปุยฝ้ายนิดนึงนะคะเหมือนผ้าสักหลาดที่ใบของเขาเนี่ยก็จะมีขนเหมือนกันอยู่ใต้ใบแบบนี้จะมีคำถามอยู่บ่อยๆนะคะว่าส้มโอทับทิมสยามเนี่ยเราจะเก็บได้ตอนไหนกี่เดือนนะคะเรานับตั้งแต่เริ่มเป็นดอกขาวๆเลยนะคะจนถึงลูกมาประมาณนี้คือช่วยเข้ามาอุดหนุนสินค้าของสวนคำสิงนะคะผ่าน Thailand Food Mart ได้ตลอดนะคะทั้งปีมีสินค้าตลอดค่ะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมฮะอาจารย์บรรพชิตกับอาจารย์เจตได้อยู่ตรงนี้นะครับแม่ผมดูแล้วหลายคนบอกอาจารย์เจตไหวแล้วระวังนะหัวลงกันเต็มแล้วนะกระดูกอาจจะเคลื่อนได้นะอาจารย์เจต ผมเรียนอย่างนี้คุณทินผมจะบอกให้ว่าพวกคนที่บอกว่าผมตรรกะป่วยนะหรือว่าตรรกะไม่ได้เลยนะคุณรู้ไหมสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมจะดึงเอาปวงชนชาวไทยมาช่วยกันยกร่างรัฐธรรมนูญคุณอยากเอาตัวแทนมาเหรอศาลรัฐธรรมนูญท่านก็เปิดช่องถูกไหมคุณอยากจะยกร่างทั้งฉบับก็ไม่เป็นไรท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ท่านอาจจะปิดตรงที่ว่าเอาสสรไม่ได้คุณจะเอาสสรมาทำอะไรสสรเลือกตั้งกันมาต่างอะไรกับสสวันนี้สสไม่ได้ทำหน้าที่คุณเลยพรรคทั้งหลายที่พูดปารัฐสภาต้องทำหน้าที่รัฐสภาต้องทำหน้าที่แล้วจะเอาสสรมาทำอะไรก็รัฐสภาก็ทำหน้าที่ดิแต่สิ่งที่ผมจะชักชวนก็คือคุณทินอาจารย์วันวิชิตผมพวกเราทุกคนมาเริ่มสิครับเป็นกฐินสามัคคีเป็นการยกร่างรัฐธรรมนูญสามัคคีเป็นการทำกันของประชาชาติไทยมาตรา1จะว่ายังไงมาตรา8จะว่ายังไงถูกไหมมาตรา20จะว่ายังไงถูกไหมมีคนมาช่วยกันอธิบายก็ได้อย่างเช่นอาจารย์วันวิชิตบอกว่ามาตรา103นี่นะ
พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการยุบสภาแปลว่าอะไรเอาออกมาอธิบายถูกไหมแล้วก็ต้องพูดกันอย่างนี้ว่าฉบับ 10 ธันวาคม 2475 ซึ่งเป็นฉบับถาวรฉบับแรกก็เขียนแบบนี้นะเราก็มาดูกันจะแยกแยะยังไงจะเอาดูว่าต้องทำอะไรถูกไหมจะแก้แบบไหนก็ว่ากันสิแล้วประชาชนพอเรานั่งคุยกันเสร็จก็หารือมีใครมีความรู้มีอะไรทำเสร็จส่งไปที่สภาบอกว่าประชาชนเนี่ยทั้งซาวเสียวกันมาแล้วเนี่ยเขาก็คิดว่ามันเป็นอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นพระราชอำนาจหรือจะบอกว่าแก้ก็ว่าไปนะแต่ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยนะเพื่อจะบอกว่าคุณยังไม่ได้พูดเลยนะว่าตกลงหมวด1บททั่วไปประเทศไทยเป็นราชอาณาจักร1เดียวแบ่งแยกไม่ได้เนี่ยคุณจะแก้ป่ะหมวด2หมวดพระมหากษัตริย์คุณจะแก้ป่ะแล้วหมวดทั้งหลายที่กระจายกันไปแหละแล้วมีพระราชอำนาจเขียนเนี่ยเป็นทั้งพระราชอำนาจที่มา2475เพิ่งเขียนแบบชัดๆหรือเป็นพระอำนาจที่มีมาก่อนตั้งแต่เราเริ่มมาเป็นประเทศนะอยู่กันมาเป็นปึกแผ่นนะอาณาจักรเดิมโบราณเช่นพระราชอำนาจในการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยมันเป็นมาก่อน2475นะครับเป็นมาช้านานนับตั้งแต่บรรพชนเราบุรพมหากษัตริย์ก่อร่างสร้างบ้านเมืองเรามานะอย่างเงี้ยคุณก็จะรื้อเหรอคุณจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเหรอยังไม่ได้บอกเลยทำอะไรบ้างแล้วประชาชนอยู่ตรงไหนปวงชนชาวไทยอยู่ตรงไหนในการยกร่างรัฐธรรมนูญนี้ก็นี่ก็สสรไงก็สสรเป็นแค่ตัวแทนก็เหมือนสสเอาคุณประเคนอะไรไปให้สสทำไหมล่ะคุณโยนสิทธิ์คุณไปให้สสเลยไหมล่ะหรือคุณจะทำเองอาจารย์มันพิจิตรคิดไงประเด็นนี้น่าสนใจเหมือนกันนะว่าคือการเลือกสสรก็เหมือนกับเลือกสสคือแต่หน้าที่ของสสรคือทำแค่รัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญอย่างเดียวก็คือเราก็ไว้ใจสสรในการไปทำอันนี้ก็แฟร์ๆนะครับบอกว่าเข้าใจว่าเจตจำนงว่าสสรเป็นตัวแทนอย่างประชาชนแท้จริงแต่เราก็รู้ว่าวิถีและไลฟ์สไตล์นักการเมืองไทยเก่งตีโจทย์ทะลุเดี๋ยวก็ส่งผู้แทนส่งเครือข่ายที่จะเข้าไปผ่านการเลือกตั้งสมมตินะสสรมาจากการเลือกตั้งตรงเนี่ยผมจำได้ดีว่ารัฐธรรมนูญ2540เนี่ยสสรที่มาจากการเลือกตั้งตรงเนี่ยเขตหนึ่งเนี่ยเชียงใหม่คุณทักษิณชินวัตรยังสอบตกเลยเป็นสสรเนี่ยนะคือหลายคนที่เข้ามาผ่านกระบวนการเพื่อจะมาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมาจากการเลือกตั้งตรงเนี่ยมีไม่น้อยที่ผ่านมาจากการสนับสนุนเห็นชอบจากบ้านใหญ่จากพรรคการเมืองแสดงว่าก็มีคนสนับสนุนอย่างนี้หรอเขาเชื่อเพื่อจะไปแก้ไขอะไรเงื่อนไขอะไรบางอย่างแล้วอย่าลืมจะแล้วมันจะแสดงเจตจำนงของประชาชนยังไงก็อ้างว่ามาเสียงมาจากตัวแทนจากประชาชนเนี่ยผมเข้าใจด้วยความเป็นธรรมต่อศาลรัฐธรรมนูญท่านอาจจะมองว่ามันเคยมีกรณีศึกษาอย่างนี้ในอดีตไปแก้เงื่อนไขที่มาของการสรรหาองค์กรอิสระที่มาจากตัวแทนอะไรต่างๆมาจากส่วนฝ่ายวุฒิสภาฝ่ายประธานสภาผู้แทนราษฎรอะไรต่างๆมีสิทธิ์โหวตอะไรเงี้ยในกรรมการองค์กรอิสระมันการกลับกลายว่าเป็นการหัวหรือการเป็นผัดกันเกาหลังการตอบแทนบุญคุณในอนาคตหากมีเรื่องราวของผมหรือของพรรคถูกยื่นร้องเนี่ยหากกรรมการองค์กรอิสระมาจากในลักษณะที่แบบนี้จากรัฐธรรมนูญ40มันก็มีข้อบกพร่องนะรัฐธรรมนูญ40ไม่ได้แบบเพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบแต่ว่าโอเคมาจากการประดิษฐ์มาจากดีไซน์ความร่วมมือความคิดเห็นจากประชาชนมากที่สุดในฉบับหนึ่งถ้าเทียบกับ5060อันนี้ผมไม่เถียงแต่ว่ามันก็มีร่องรอยของความไม่ปกติเพราะว่าถ้าเป็นมาเลือกตั้งตรงเนี่ยคราวนี้ดูเลยว่าจังหวัดนี้มันพอดักคอได้เลยว่าตระกูลทางการเมืองหรือสสที่เขาส่งซิกแนวมาพอเห็นภาพที่อาจารย์นนท์วิชิตพูดนะคุณผู้ชมครับอย่างนี้ให้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเรานะครับเทเลดิจิทัลใน YouTube นะครับไปที่ Facebook นะครับก็ไปที่เพจของถกไม่เถียงแล้วก็เพจของ CH7 HD News นะเดี๋ยวไปไลฟ์กันต่อในช่วงออนไลน์มาพูดคุยประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ผมสนใจนะแล้วมันเป็นเรื่องที่จริงๆมันดูเหมือนเป็นเรื่องยากมันซึ่งมันยากแหละแต่เราพยายามทำให้มันง่ายเพราะว่าครั้งนี้อาจจะเป็นอีกโอกาสครั้งหนึ่งนะฮะที่เราจะได้ร่วมกันร่างรัฐธรรมนูญจริงๆที่เป็นฉบับประชาชนจริงๆติดตามในออนไลน์นะครับรวมถึงประเด็นของคุณทักษิณด้วยสุดท้ายคุณทักษิณเข้าเงื่อนไขพิเศษในการพักโทษไปอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจำหรือไม่ติดตามในออนไลน์ขอบคุณอาจารย์เจตนะจริงๆอาจารย์นนท์วิชิตครับเจอกันในออนไลน์ครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับอย่างเงี้ยมันมีกลับมากันต่อครับถกไม่เถียงช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับรับชมกันต่อนะฮะยังอยู่กับอาจารย์บรรวิชิตบุญโปร่งนะครับแล้วก็อาจารย์เจตโทนวณิชคุณผู้ชมครับเราถามท่านนะฮะมีโหวตนะช่วยกันตอบกันหน่อยวันนี้พูดถึงประเด็นเราเปิดรายการด้วยประเด็นของกัมพูชาอย่างแน่นๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราถามว่าคุณคิดอย่างไรกับมาตรการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชากอไก่อยากให้เปิดด่านไปเลยขอไข่อยากให้ปิดด่านต่อไปคอควายเฮ้ยเฉยๆเปิดหรือปิดก็ได้แล้วแต่จัดไปเถอะนะฮะคุณคิดเห็นอย่างไรโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะตอนนี้ก็ประมาณ 7,000 กว่าโหวตแล้วนะครับเพิ่งเริ่มนะครับอย่างนี้ฮะหลายท่านก็มีบางคือความคิดเห็นหลากหลายที่เข้ามาในรายการนะครับผมขอบคุณมากนะครับทุกวันผมก็จะโดนตำหนิทุกประเด็นที่ผมทำนะครับนั่นคือสิ่งที่แน่ๆและเป็นโจทย์แล้วก็จะมีกำลังใจให้ผมมาก
นะ นักวิชาเกินต้องเจอแบบเนปาลเนี่ยผมไม่กล้ามาเลยเนี่ย เนปาลโอ้โหเห็นใจประเทศเขาเหมือนกันนะเพราะถึงเคยไป ใช่ แล้วก็ไปสถานที่ประสูติขององค์สมเด็จ ครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครับ ด้วยก็ต้องไปผ่านต้องเป็นเนปาล ผม เนี่ย จะพูดให้อย่างนี้นะ ฮะ พวกคนที่พูดอย่างนั้นนะ ฮะ นักวิชาเกิน ฮะ ต้องเจออย่างเนปาลนี่นะ ฮะ คุณเลิกพูดเรื่องประชาธิปไตยไปได้เลย ทำไมอ่ะ แปลว่าคุณไม่พร้อมรับฟังความเห็นต่างเลย พร้อมจะกระทืบเขาอย่างเดียว ใช่ พอคนคิดแบบคุณ เอ้ยเฮ้ยมึงเป็นเทพเจ้าของกู พอคนคิดไม่เหมือนคุณ มึงเป็นปีศาจ มึงต้องตาย เอ้า อาจารย์ จะเรียกทัวร์ให้ผมอีกแล้วเหรอ ผมจะบอกให้อย่างนี้นะ ฮะ ว่าถ้าเป็นเรื่องทำร้ายทำลายบ้านเมืองนะ ครับ เห็นเหมือนเห็นต่างก็ต้องฆ่าตาย อืม อืม ไม่ว่าจะเป็นคนไทยด้วยกัน หรือไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติ อืม ทำร้ายทำลายบ้านเมืองก็ต้องถึงตาย อันนี้ไม่ว่ากัน อืมอืม แต่เรื่องความคิดเห็นแบบนี้จะยกร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่ จะเอาประชาชนมายกร่างหรือไม่ คุณบอกนักวิชาเกินทำแบบเนปาลดีกว่าแปลว่าคุณน่ะไม่มีความเป็นประชาธิปไตย อย่าเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตยนะ รับฟังความเห็นต่างยังไม่ได้ จะคิดใช้ประชาธิปไตยฝันไปเถอะ โอ้ยวันนี้อาจารย์ไปโดนตัวไหนมา อาจารย์มาพิชิต ตอนนี้กำลังเอาแหละคุณผู้ชม อย่างนี้วันนี้เรียนเชิญอาจารย์ทั้งสองท่านมาคือในมิติของกัมพูชาเนี่ยแน่นอนอาจารย์มันวิชิตเนื่องจากอาจารย์มันวิชิตเป็นที่ปรึกษาของผอสบทกด้วยนะค ครั รับบ อันนี้มันมีความสำคัญกับอธิปไตยของประเทศชาตินะฮะ ครับ ซึ่งอาจารย์เจตเองก็ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ในเวลาเดียวกันเรียนเชิญอาจารย์เจตมาเพราะว่ามันมีเรื่องของรัฐธรรมนูญ ครับ เข้ามาด้วยแล้วเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญนะฮะก็มีคำวินิจฉัย ซึ่งถามตรงๆนะฮะคำวินิจฉัยนี่คือการทำประชามตินะฮะสามครั้งโดยในครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 อยู่ในวันเดียวกันอันเนี้ยคืออยากจะให้อาจารย์เจตช่วยเพราะอาจารย์วันวิชิตบอกว่าถ้าเป็นเรื่องเนี้ยรัฐธรรมนูญอาจจะให้อาจารย์เจตลีดนิดนึงในนำนิดนึงเพราะว่าอาจารย์จะทำเรื่องพวกนี้ แต่มีหลายคนก็บอกเหมือนกันนะว่าอาจารย์เจตก็เคยอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญปี ไม่ นี้ เถียง ปีนี้ ไม่ นี่ เถียงครับไม่เถียง แล้ว จริง แล้วตอนนี้มาพูดอะไรล่ะ ตัวเองก็ร่าง ก็ ตัว ผ เอ ม งก็ ก็ มี บอก ส่วน ผมว่าผมพูดประมาณหลายร้อยครั้งอะนะ แล้วผมพูดมาตลอดนะ ว่าคนที่ไปยกร่างรัฐธรรมนูญ ฮะ ที่ตั้งโดยคอสชเนี่ย ฮะ ไม่มีความชอบธรรมในการยกร่าง ผม ฮะ พูดหลายครั้งละ ฮะ ผมไปตอบแทนคนอื่นไม่ได้นะว่าท่านรู้สึกกันยังไง ครับ แต่ผมในฐานะเป็นที่ปรึกษาก็ไม่ได้เป็นตัวกรรมการถูกไหม อาจารย์เป็นที่ปรึกษา ผมก็ถือว่าผมก็ไม่ได้มีความชอบธรรมไปเขียน แต่กระบวนการมันเป็นอย่างนั้นนึกออกไหมคนปฏิวัติรัฐประหารคนรวบอำนาจอธิปไตยไปไว้ในมือคนจัดองคาพยพอย่างงู้นอย่างนี้ถูกไหมท้ายที่สุดเนี่ยหลายคนนะว่าผม เออ นะบอกว่าโถก็พูดอย่างนี้แหละไอ้พวกอยากทำงานของเขาก็พูดอย่างนี้แหละว่า ตัวเองคิดว่าตัวเองเข้าไปแล้วทำได้ดีกว่า ตัวเองคิดว่าตัวเองเข้าไปแล้วมีประโยชน์กว่า ไม่เป็นไรท่านจะด่าผมก็ช่างท่านเถอะ เออ ผมไม่สนใจท่านหรอก เออ เพราะว่าผมรู้ว่าผมทำทำไม แล้วผมทำแล้วเกิดผลยังไงถูกไหมมันไม่สามารถทำอะไรให้ดีได้หมดทุกอย่างหรอกถ้าเราไม่ช่วยกันจริง ฮะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นการเกิดปฏิวัติรัฐประหารได้ก็เพราะว่าพวกเราเพิกเฉยแหละเราเรื่องนักการเมืองไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเราก็ปล่อยให้ทหารทำทุกวันนี้ทหารเขาอยู่ในที่ของเขา อยู่ในสิ่งที่เหมาะสม เราสนับสนุนเขาเราให้เขาเป็นมืออาชีพ เราก็ต้องช่วยเขาด้วยสิครับเวลาวันไหนเขาถูกนักการเมืองย่ำยีอ่ะ จริง อาจารย์เสริมไหมฮะ ประเด็นเรื่องของถูกนักการเมืองทหาร คือ เพราะอาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาสบทกก็น่าจะเห็น ก็ ความยากลำบากของทหาร ใช่ เพราะว่าบางทีบทบาททหารพอมามีรับผิดชอบในส่วนของบริหารเนี่ยจะใช้บทบาทหน้าที่อาชีพดั้งเดิมเนี่ยเขาไปตัดสินตรงนั้นไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากเพราะดูเรื่องความมั่นคง แต่นี่เรื่องนโยบาย เรื่องความปลอดภัยในภาพรวมมันก็เรื่องของเศรษฐกิจด้วย บางครั้งบางข่าวเนี่ยบางทีผู้คนไม่เข้าใจต่อบทบาทต่อพลเอกณัฐพลนาคพานิชผมเห็นใจท่านนะรับโดนกระแทกเช้าเย็น แต่ส่วนหนึ่งคือท่านให้อิสระกองทัพให้ไปทำเต็มที่เลยการโต้ตอบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคนก็ไปให้ร้ายกล่าวหาแล้วคือทุกอย่างเนี่ยผมเข้าใจว่าการเมืองบางสถานการณ์ก็จะชอบบทบาททหารที่แบบว่าโทษทีอย่างท่านพลตรีบุญสินพาดกลางเนี่ยแม่ทัพพี่กุ้งเนี่ยบทบาทเนี่ยคือท่านได้เต็มที่ในการปกป้องอธิปไตยแต่บทบาทนักการเมืองบางครั้งเนี่ยมันมีต่างประเทศด้วยคุณทินอาจารย์เจตนะเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวตามลำพังเนี่ยบางทีประเทศอื่นเนี่ยมาเนี่ยเฮ้ยไทยต้องระวังตรงนั้นประเด็นจุดนี้1 2 3 4เนี่ยถ้าเป็นทหารอย่างเดียวนะเราเป็นรัฐทหารแบบสมบูรณ์แบบไม่มีปัญหา เราจะใช้แนวทางแบบกองทัพภาคที่2นั้นก็ได้ แต่เราเป็นโลกประชาธิปไตยดังนั้นเราก็ต้องรับฟังเสียงข้างมากไว้บ้างเราว่าเราอยู่ท่ามกลางเนี่ยแต่ขณะเดียวกันเราก็รักษาผลประโยชน์ของชาติอย่างสุดกำลัง ครับ นะครับแล้วขณะเดียวกันเองเนี่ยผมก็รู้ว่ารัฐธรรมนูญบางทีเนี่ยมันไม่มีใครถูกใจไปทั้งหมดหรอก ครับ เชื่อไหมว่ารัฐธรรมนูญบางฉบับเนี่ยเพราะว่าฝ่ายการเมืองเองเกิดทุรยศตัวเองอ่ะไม่คือเอามาสร้างอำนาจต่อรองตัวเอง แต่เพื่อไปสถาปนาอำนาจพื้นที่ใหม่
ทหารเขาพยายามจะหลีกเลี่ยงของการที่ไม่ต้องมาเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง ไม่ต้องการมาเป็นข้ออ้างในการรัฐประหาร สิ่งหนึ่งที่ผมว่าทหารเนี่ยเขาเริ่มมีนัยยะของการถอยห่างกับการเมือง หลายคนอาจจะไม่สังเกตอย่างพรบกลาโหม 2551 เนี่ยเพื่อป้องกันฝ่ายการเมืองมาแทรกแซงการแต่งตั้งล้วงลูกโยกย้าย คุณทินท่านผู้ชมทางบ้านนะการรัฐประหารก่อนหน้านี้ปี 34 หรือปี 49 เนี่ยมูลเหตุข้อหนึ่งสำคัญคือการที่ฝ่ายการเมืองจะไปล้วงลูกจะไปปลดผู้จัดการเหล่าทัพพลเอกสนธิปี 49 เนี่ยคุณทักษิณยังอ่านเลยประกาศในทีวีช่องหนึ่งแล้วโดนตัดสายเนี่ยให้พลเอกสนธิวิรคลินมาช่วยงานที่สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็คือล้วงลูก คือล้วงลูกคือเจตนาแต่ข้อ 2551 เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าการเมืองจะมีสัดส่วนที่น้อยคือให้เป็นการตกลงกันเอง นั่นหมายความว่าเขาจะไม่เข้าเป็นส่วนหนึ่ง ให้เป็นความขัดแย้งในทางการเมืองแล้วขณะเดียวกันฝ่ายการเมืองก็บอกเนี่ยทหารแบบไม่ให้เราไปยุ่งไปนั่นเลยอะไรเงี้ยแต่เขาต้องการความเป็นเอกภาพ แต่เขาไม่ได้มายุ่งในพื้นที่ทางการเมืองดังนั้นก็โปรดความเข้าใจด้วยแล้วโลกแพลตฟอร์มสื่อสมัยใหม่เนี่ยถ้าสมัยก่อนคุณยึดทีวีโทรทัศน์วิทยุมันก็สามารถควบคุมได้แต่ยุคสมัยเนี่ยรัฐประหารมันทำไม่ได้สื่อแพลตฟอร์มมีเป็นร้อยเจ้าเนี่ยเขาส่งข้อความลิงก์เกิดเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดรถถังเคลื่อนโทษนะครับมันไวแล้วทหารเขารู้ยุคสมัยนี้เขาจำกัดขีดเส้นตัวเองนะครับผู้จัดการทหารบก3ท่านหลังเนี่ยที่มีบทบาทมากที่สุดในการตัดสินใจจะทำรัฐประหารหรือไม่เนี่ยเขาไม่อยู่ในพื้นที่ที่สะสมบุญหรือต้นทุนให้ประชาชนรู้จักนิยมชมชอบใช้ทีมโฆษกเดียวเพราะว่าอะไรไม่ต้องการมีพื้นที่ทางการเมืองฝ่ายการเมืองต่างหากยังล้าหลังไม่ยกระดับคุณภาพตัวเองแล้วก็โทษตัวเองระวังนะบรรยากาศอย่างนี้เดี๋ยวจะมีรัฐประหารพ่องเนี่ยต้องพูดอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆนะก็คือคุณคือเถียงสู้ไม่ได้ก็เอาลงเนี้ยโยนให้ทหารเป็นแพะนี่โมโหมากเลยนะคือเอาล่ะบอกเฮ้ยวันวิชิตนักวิชาเกินนักวิชาอะไรอย่างเงี้ยจงไปคือเถียงไม่ได้ไงเหมือนที่อาจารย์เจตเนี่ยคือสู้ในหลักการในเหตุผลใช่ไหมผมพูดจาไม่ถูกใจผมก็โอเคก็ขออภัยแต่วัดวากันด้วยเหตุผลด้วยหลักการด้วยเหตุผลว่าผลประโยชน์ประเทศใครก็รักผมทราบครับพวกท่านรักประชาธิปไตยนะประชาธิปไตยมันไม่ได้เป็นว่าเฉพาะเป็นฝ่ายพวกเสรีนิยมอนุรักษ์นิยมเขาก็มีสิทธิ์คิดเป็นประชาธิปไตยคนที่เขาจะบอกว่าอนุรักษ์นิยมเป็นสลิมไม่รักประชาธิปไตยไม่ใช่นะเป็นตรรกะที่อุบาทมากผิดเพี้ยนด้วยอเมริกาประชาธิปไตยเปล่ามันมีพรรคคอนเซอร์วีทีฟใช่ไหมมีพวกรีพับลิกัน Republican ใช่คอนเซอร์วีทีฟไงก็เดโมแครตใช่ไหมเดโมแครตเป็น liberal เนี่ยเขายังอยู่กันได้อังกฤษก็ชัดเจนแต่ประเทศเขาตอนนี้เป็นแต่ประเทศเราเนี่ยจะบอกว่าอนุรักษ์นิยมเป็นตัวฉุดเป็นล้างอะไรต่างๆเขาไม่ได้ยุติหรือยับยั้งการพัฒนาประเทศนะเพียงแต่ว่าโครงสร้างทางสังคมที่มันไม่ส่งผลกระทบในทางเสียหายเนี่ยถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วเนี่ยเขาสนับสนุนอย่างนี้โอเคหยุดบ่นละอย่างนี้อย่างนี้ฮะอาจารย์เจตคนนิดนึงสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถพูดได้เนาะไม่จะบอกว่าเป็นพิธีกรพูดไม่ได้กลางผมว่ามันไม่ใช่เนาะประชาชนคนหนึ่งคือที่แน่ๆเลยคือไม่เอารัฐประหารแล้วเราไม่ควรจะมันคือหมดยุคจริงๆมันหมดยุคจริงๆมันไม่ควรจะมีนั่นคือสิ่งที่ผมยืนหยัดอยู่นะมันไม่ควรจะมีและต่อต้านนะไม่ว่ากี่ครั้งที่จะผ่านมาอะไรแล้วแต่นะครับแต่มันก็ประชาชนคนหนึ่งอะเนาะแต่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้มันไม่ถ้าประชาชนแข็งแรงถ้าประชาธิปไตยที่อาจารย์พูดประชาธิปไตยไม่รู้รูปแบบไหนนะแต่ถ้ามีประชาธิปไตยที่แข็งแรงนักการเมืองแข็งแรงปฏิวัติรัฐประหารมันไม่มีวันเกิดขึ้นถูกต้องไหมฮะผมเรียนอย่างนี้ครับแต่ตอนนี้ประเด็นคือก็จะโยงมาที่อาจารย์เจตพูดว่าแล้วตกลงปัญหาที่อาจารย์ถามว่าแล้วสสที่เราเลือกกันเข้ามาแต่ละพรรคนะถูกใช่ไหมทุกพรรคทุกท่านที่เข้ามาทำหน้าที่แทนพวกเราปวงชนชาวไทยเนี่ยเขาทำหน้าที่ตัวเองได้แข็งแรงแล้วหรือยังกรณีของกัมพูชาเป็นอีกหนึ่งกรณีที่เป็นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างยิ่งเลยว่าแล้วรัฐบาลทำอะไรซึ่งรัฐบาลมาจากใครมาจากการเลือกของประชาชนทุกพรรครวมกันจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นฝ่ายค้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำอะไรบ้างเพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยทำไมเราถึงต้องมีพี่น้องตายจากน้ำมือของชาวกัมพูชาใช่ทำไมเราจะต้องสูญเสียขากี่ขาของทหารของเราจากน้ำมือของกัมพูชาคุณทินผมเรียนอย่างนี้นะครับเชิญครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะถ้าคุณทินเขียนหนังสือขึ้นมาเขียนมาเองนะครับแล้วอาจารย์วันวิชิตบอกว่าเห็นด้วยกับหนังสือคุณทินผมฉีกคุณทินรู้สึกไงคุณทินเขียนเองนะอาจารย์วันวิชิตบอกว่าเห็นด้วยแล้วผมฉีกคุณทินรู้สึกไงแต่มันมีคนเห็นด้วยไงก็เดี๋ยวสิ
คุณทินเขียนนะ เขียน แล้วผม เขียน อาจารย์วันวิชิตเห็นด้วยนะ แล้วผมฉีกคุณทินรู้สึกไง เอ้าพี่ พอใจไหม ฉีกผมทำไมอ่ะ อ่ะคุณทินเขียนหนังสือขึ้นมานะ อาจารย์วันวิชิตเห็นด้วยนะ แล้วผมฉีกอาจารย์วันวิชิตรู้สึกไง อาจารย์มันวิชิตรู้สึก โกรธเท่าที่คุณทินจะโกรธไหม รู้สึกว่าถูกหยาม อ่ะ เออ ทีเนี้ยคุณทินลองคิดง่าย ๆว่า ถ้าประชาชนช่วยกันเขียนน่ะและช่วยกันเห็นชอบอ่ะมันไม่กลายเป็นแรงบวก2 เท่าเหรอคุณทินนึกออกไหมว่าสสรไปเขียนมันคือคุณทินถูกไหมประชาชนคืออาจารย์วันวิชิตเป็นคนผ่านให้อ่ะแต่ถ้าเป็นแนวที่ผมบอกเนี่ยประชาชนช่วยกันปวงชนชาวไทยมาช่วยกันเขียน ก็คือทุกคนมีส่วน ก็คือ ร่วม ทุกคนมีส่วนร่วมมันเท่ากับคุณทินเขียน แล้วคุณทินก็ผ่านด้วย ไม่ใช่แค่ว่าคุณทินเขียนและอาจารย์วันวิชิตผ่านไงทุกวันนี้ต่อให้ประชามติกี่10 ล้านก็ตามก็เป็นคนผ่านแบบอาจารย์วันวิชิตไม่ใช่เป็นคนเขียนแบบคุณทินไง เออ ถูกไหมคนที่เขียนและผ่านด้วยมีกี่คนอย่างสมมติว่าผมมีโอกาสเขียนถูกไหม แล้วก็กรรมการสัก20-30 คนมีโอกาสเขียนถูกไหมแล้วก็ไปผ่านก็แค่คน20-30 คน แต่ถ้าคนร่วมกันเขียนวันนี้ไม่ใช่200-300 ปีที่แล้วสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมันนั่งเขียนที่จะต้องเอาตัวแทนมาเขียนนะครับ แล้วอย่าไปทำคร่ำครึแบบพวกปฏิวัติรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งเริ่มกันใหม่ ก็ไปจากฉบับที่เราเป็นอยู่ตอนนี้2560 แก้ไล่เรื่อยรายมาตรารายเรื่องไปสิแล้วถ้าเกิดมีเรื่องอะไรที่รัฐธรรมนูญมาตรา256นะครับล็อกเอาไว้ว่าจะต้องไปประชามติผมเห็นว่ามันก็เปิดทางที่จะแก้ได้ผมเนี่ยพูดตั้งหลายทีแล้วนะว่ามันจะต้องเอามรดกอย่างหนึ่งของคณะราษฎรมาก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องใช้เสียง3 ใน 4ของรัฐสภาเลิกเลยไม่ต้องมามีสว1 ใน 3ไม่ต้องมามีฝ่ายค้านส่วนหนึ่งไม่ต้องมาเป็นแบบฝ่ายข้างมากอะไรรัฐสภาทั้งหมดที่ประกอบไปด้วยสสสวเนี่ยครับเอา3 ใน 4จะเป็นสสทั้งหมดก็ได้จะเป็นสสรวมกับสวหรือจะเป็นสวทั้งหมดซึ่งสว ขอให้มัน3 ใน 4เนี่ยนะ เป็น3 ใน 4รัฐสภาแล้วนี่คณะราษฎรนะครับคณะราษฎรได้ตกลงกับฝ่ายที่เรียกกันว่าฝ่ายเจ้านะครับ10 ธันวาคม 2475พวกสมทานคณะราษฎรเป็นสารณะทั้งหลายเนี่ยพวกที่เรียกตัวเองว่าเสรีนิยมเนี่ยคุณเนี่ยเป็นลูกศิษย์คณะราษฎรยังไงพวกคุณจะเอาแค่เกินกึ่งเหรอคุณเป็นลูกศิษย์คณะราษฎรยังไงถ้าแก้เรื่องนี้นะครับคราวนี้เหลือแค่3 เรื่องที่ต้องไปประชามติ 1. ถ้าจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ 2. ถ้าจะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับหมวด 1 หมวด 2นะครับ3 เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับพระราชอำนาจทั้งหมดซึ่งผมว่า 2-3 เรื่องหลังเนี่ยนะเรื่องบททั่วไปเรื่องพระมหากษัตริย์และก็เรื่องพระราชอำนาจไม่ควรไปแตะต้องเอาแค่เรื่องอื่นๆถ้าจะประชามติยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับก็ไม่ควรไปแตะต้องเรื่องเหล่านี้นี่คือมุมของอาจารย์ใช่แต่คนอื่นบอกว่าอาจจะถ้าคนอื่นจะพูดนะคุณจะรื้อบทพระมหากษัตริย์เนี่ยคุณจะรื้อทำอะไรแล้วคุณจะรื้อพระราชอำนาจคุณจะรื้อทำอะไรพระราชอำนาจทั้งหลายที่เขียนกันมาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะแต่ว่าผมแค่ถามว่าอาจจะมีคนเห็นตรงเห็นต่างเขาเขียนกันมาดีอยู่แล้วมีคุณทินมีคนที่กำลังพูดอยู่ตอนนี้มีคนที่อาจจะกำลังเขียนด่าอยู่ในนี้ก็ได้ถูกไหมพระราชอำนาจแล้วยังไงล่ะผมว่าวันนี้คุณควรจะตระหนักแล้วนะว่ามีทหารไว้ทำไมสถาบันพระมหากษัตริย์มีความสำคัญอย่างไรคืออันนี้เนี่ยเรื่องผมคิดว่าเป็นเรื่องที่กับว่าประเทศไทยเข้าใจคำว่าวัฒนาสถาพรมานานแล้วด้วยความที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เป็นศูนย์รวมจิตใจนะได้บทบาทอย่างที่อาจารย์เจตท่านพูดว่าถ้าการเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยเฉพาะหมวด 15 ที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านชี้ไว้เลยว่าไม่เป็นสู่การเปลี่ยนแปลงหรือกระทบระบอบการปกครองนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อันนี้คือดีเทลหลักนะครับรายละเอียดหลักเนี่ยซึ่งเราดูว่าในรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยเกี่ยวข้องกับบทบาทเกี่ยวที่พระองค์ท่านต้องใช้พระราชอำนาจอย่างหนึ่งพระองค์ท่านเป็นจอมทัพไทยคุณทินเราใครจะเห็นว่าในช่วงเหตุการณ์ 2-3 เดือนเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ผมคิดว่าคนไทยมีความเป็นเอกภาพมีความรักชาติสูงมากนะครับเราเพียงแต่ว่าเราขอความร่วมมือจากฝ่ายนักการเมืองสัปดาห์ก่อนคุณทินดูข่าวไหมว่าที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดจัดงานเชิดชูวีรกรรมผู้เสียสละทหาร15 ชีวิตประชาชนผู้บริสุทธิ์อีก15-16 ท่านเนี่ยที่กองบัญชาการกองทัพไทยคนไปกันแบบมืดฟ้ามัวดินแต่ข้อสังเกตคือไม่มีรัฐมนตรีหรือผู้รักษาการหรือสสนะครับพรรคเพื่อไทยไปหรือพรรคอื่นผมก็ไม่รู้ไม่มีใครโผล่ไปเลยเนี่ยแต่ขณะเดียวกันคุณมุ่งมั่นที่จะนำไปสู่โอเคแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าแก้ไปแล้วเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนแก้แล้วทำให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพหรือการเข้าถึงระบบหลักการสวัสดิการอะไรเพิ่มขึ้นจากเดิมใช่ไหมฮะประชาชนไม่เป็นหนี้เป็นสิทธิต่างๆหรือทำให้ระบบกติกาการเลือกตั้งมันโปร่งใสและเป็นธรรมอย่างเงี้ยผมเห็นด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าบางเรื่องบางราวเนี่ยถ้าจะไปแก้เช่นเรื่องโทษนะมาตรฐานจริยธรรมอะไรต่างๆหรือการควบคุมคือรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีไว้เพื่อควบคุมอำนาจ
ของผู้บริหารไม่ใช่ไปให้อำนาจผู้บริหาร ครับ นะครับเราต้องควบคุมต้องมีวาระมีอะไรชัดเจนดังนั้นผมคิดว่าผมไม่ได้คัดค้านนะถ้าจะแก้แต่ว่าถ้าแก้ไปแล้วเนี่ยไม่กระทบต่อสร้างเปลี่ยนแปลงกับผลกระทบโครงสร้างใหญ่รัฐธรรมนูญถ้าทำไปแล้วนำไปสู่ความแตกแยกเลยอย่าไปทำนะฮะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับถ้าคิดว่าแก้แล้วได้อะไรหนึ่งนะครับประชาชนมีสิทธิเสรีภาพมีการแสดงออกอย่างเหมาะสมหรือไม่แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบริพาทหรือไปจับจ้วงหรือข้ามก้าวล้ำพื้นที่คนอื่นนะครับใช้เสรีภาพได้ตามความเหมาะสมแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเฟกหรือไปสร้างไปโน้มน้าวไปทำให้คนอื่นเกลียดชังผมก็จะบอกว่าเป็นเรื่องปกติผมอาจารย์เจตก็โดนทัวร์ลงเป็นเรื่องปกติวันนี้พูดถูกใจโอ้อาจารย์สุดยอดมาก อะไรเงี้ยไม่ถูกใจก็เป็นพยัญชนะตัวที่ 4 ในอักษรไทยมาเสมอแต่เราก็บอกว่า คอควายขาดตลาด อะไรอย่างเงี้ยคือก็เป็นเรื่องปกติที่ผมคิดว่าบุคคลสาธารณะก็มีสิทธิ์น้อมรับในการวิพากษ์วิจารณ์แต่ขณะเดียวกันถ้าคนที่ก็ไม่มีสิทธิ์ไปตามติดตามบ้านอยู่ไหนพ่อแม่ชื่ออะไรเนี่ยอันนี้การใช้สิทธิเสรีภาพเกินขอบเขตผมดีใจนะที่คนพูดถึงรัฐธรรมนูญแต่จะมีใครสักกี่คนที่เข้าใจว่ารัฐธรรมนูญจริง ๆ แล้วเนี่ยสร้างอะไรให้อะไรกับประเทศ ใช่ คราวนี้ แล้ว รัฐธรรมนูญปี 60ด้วยความ ครับ เคารพอาจารย์เจตตอนนั้นก็ทำประชามติไม่ใช่เหรอ ประชามติครับ แล้วที่มันผ่านเพราะประชาชนเสียง ใช่ ส่วนใหญ่ ใช่ ที่มัน ใช่ ลงคะแนนรับรัฐธรรมนูญปี 60 ใช่หรือไม่ ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ารัฐธรรมนูญที่เอาไปเป็นร่างนะครับแล้วก็ถามประชาชนทั้ง 2 ครั้งในประเทศนี้เนี่ยครับผ่านทั้ง 2 ครั้ง นั่นหมายความว่า ก็ประชาชนเสียงส่วนใหญ่เขา เสียงส่วนใหญ่เอานั่นหมายความว่าเราก็ต้องเคารพในเสียงส่วนใหญ่ที่เอาใช่ไหมประชาธิปไตย ถ้า คือเป็นอ ถาม ย่างนี้ ผมเนี่ยใช่ แต่ว่าคนส่วนหนึ่งบอกว่าก็คนยกร่างเนี่ยมันถูกคณะปฏิวัติรัฐประหารตั้งมาเพราะฉะนั้นฉันไม่สนประชาชนต่อให้ประชาชน ไม่ได้สิ มาตั้ง เดี๋ยวก่อนสิ ไม่ แย ไม่ กกันสิ ผมกำลังบอกว่าคนส่วนใหญ่ไงไม่ใช่ผมนะ เข้าใจไงอาจารย์แต่ต้องแยกกันสิว่า ใช่คนร่างใช่ไหมอาจารย์วิชิตคนร่างอาจจะมาจากรัฐประหารอะไรก็แล้วแต่ประเด็นคือประชาชนไง ใช่ไง ที่เป็นคนลงเสียงให้ว่า ใช่ รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้นั่นหมายความว่าเสียงส่วนใหญ่รับใช่ไหม ใช่ ถ้าเสียงส่วนใหญ่รับ ถ้าคุณเป็นประชาธิปไตยจริง ๆ คุณก็ต้องยอมรับในเสียงส่วนใหญ่ใช่หรือไม่ แต่อย่างนี้ผมพูดให้ฟัง คือตอนปี 4950นะครับ ตอนรอยต่อ น่าจะเป็นปี 50นะไปประชามติเนี่ย ฮะ คือตอนนั้นเนี่ยคมช ฮะ ไม่ได้ห้ามการเห็นต่าง ครับ ใช่จริงคะแนนมันใกล้กันมาก ถ้าเราเอาปี 50 มาคุยนะครับ คะแนนมันใกล้กันมาก เพราะเหตุว่าคมช ไม่ห้ามเห็นต่าง แต่คสช ต้องขออภัยนะ ไปห้ามให้เห็นต่าง อันนี้ นะ พลาด อันเนี้ยไม่ถูก อันนี้ผิด พลาด พยายามบอกแล้วไม่ฟังก็ช่วยไม่ได้ ถูกไหมครับ คะแนนมันห่างกันก็จริง แต่ผมเนี่ยเชื่ออย่างแน่นอนเลย ถ้าไปเทียบกับปี 50 นะ ต่อให้มีอนุญาตให้เห็นต่างนะ ซึ่งอันเนี้ยบอกคสชไม่ฟัง อนุญาตให้เห็นต่างไปเถอะ อนุญาตให้ออกมาสู้เถอะ อนุญาตให้มารณรงค์คว่ำเถอะ ท้ายที่สุดเชื่อสิว่าประชาชนจำนวนมากกว่าจะผ่านให้ คมชเขาไม่ได้ทำแบบนั้น แต่คสชทำผิด ผมถึงได้บอกไงว่าพอคสชทำผิดคุณอยากทำแบบคสชเหรอ ถูกไหม คนที่คุณบอกว่าเขาทำไม่ดีแล้วคุณทำไม่ดีไปกว่าเขาหรือไม่ทำมันไม่ดีกว่าเหรอ หรือถ้าทำไม่ดีคุณก็ไม่ดีเหมือนเขาอะวันนี้คุณออกมาด่าคณะปฏิวัติรัฐประหารเถอะคุณก็เหมือนเขาอะฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งเหมือนกันอะแล้วผมบอกงี้คุณทินเชื่อผมสิคนที่ต้องการจะฉีกรัฐธรรมนูญฉบับ2560ทิ้งนะมีอย่างเดียว คือ เพราะเหตุปฏิวัติรัฐประหารเกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้แค่นั้นแหละไม่อย่างนั้นทุกเรื่องแก้ได้หมด แก้รายมาตราแก้ได้หมดจริงครับมีบางอย่างที่ต้องไปประชามติ ผมเนี่ยนะไม่เคยเถียงนะว่ามีเรื่องต้องแก้ไขเพิ่มเติมแบบที่อาจารย์วันวิชิตบอกนะแต่สิ่งที่อาจารย์วันวิชิตยกมาเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะคุณทินบอกเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องคุณทักษิณถูกไหมเดี๋ยวคุณทักษิณนั่งอยู่เฉยๆนะพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย ถ้าพากันเข็นไปยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะคุณทักษิณจะได้ประโยชน์โดยนั่งยิ้ม เพราะ อ้าวก็แต่เดิมถ้าฉบับปี 4050 เนี่ยนะติดคุกไม่ว่าติดคุกด้วยอะไรนะเกิน 5 ปีกลับมาดำรงตำแหน่งได้นะจะทุจริตจะอะไรก็แล้วแต่นะ นิรโทษกรรมจะเกิดขึ้น ฉบับ 60 นี่คือถ้าติดคุกนะไม่ว่าติดคุกด้วยอะไรนะกลับมาหลังจาก 10 ปีนะไม่ใช่แค่ 5 ปีนะแต่ถ้าทุจริตนะตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนะแต่ถ้าเกิดเขารื้อพวกนี้ออกแปลว่าคุณทักษิณเนี่ยพอพ้นโทษ 1 ปีนี้นะนั่งรอไปอีก 5 ปีกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะอยากได้แบบนั้นเหรอแล้วไม่ใช่แค่คุณทักษิณนะใครต่อใครอีกมากมายนะแล้วคุณอยากได้โดยการรื้อเอาเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเรื่องจริยธรรมออกถูกไหมบอกว่าจะควบคุมกันเอง ก็ให้สภาคุยกันเองไง บอกว่าสภาคุยกันเองถูกไหม เออ คุณทินตั้งแต่ 2475 เป็นต้นมาถามอาจารย์วันวิชิตได้ถามใครก็ได้ในประเทศเนี้ยลงมติไม่ไว้วางใจซึ่งเอาเสียงแค่เกินกึ่งหนึ่งของสสเนี่ยยังไม่เคยทำได้เลย ไม่ไว้วางใจไม่เคยเกิดขึ้นนะ ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่เคยลงมติได้ถอดถอนเนี่ยนะคุณทินในโลก ยาก มันต้อง2 ใน 3 หรือ 3 ใน 4 แต่นี่คือครึ่ หนึ่ง เดียว ใน 2 เกินกึ่งคุณยังทำไม่ได้ คุณจะป่ายปีนสวรรค์ไปเอา2 ใน 3 3 ใน 4 ได้ไงไม่มีทางไม่มีวันเป็นไปได้ ไม่เคยมีใครถูกถอดถอนได้ อันนี้เรื่องจริง
ถ้าคุณใช้วิถีทางแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าไม่ได้มีการควบคุมกันเองเลยเพ้อฝันแล้วก็หลอกลวงประชาชนด้วย กลับมาสู่ความเป็นจริงสิสสจะยื่นด้วยคะแนนที่มันเยอะขึ้นก็ได้ไม่เป็นไรถ้าท่านบอกว่า1 ใน 10น้อยไปถูกไหมท่านจะให้ยื่นด้วยคะแนนเสียง2 ใน 5ถูกไหมหรือจะเยอะกว่านั้นก็ได้สวก็ยื่นแต่มันต้องมีกลไกที่เป็นอิสระพอในการไปพิจารณาและถ้าเกิดอยากจะระบุซื่อสัตย์สุจริตคืออะไร โอเค นะจริยธรรมคืออะไรสิ่งเหล่านี้จะถูกรื้อหมดนะคุณทินพวกเขาจะรื้อกันหมดเชื่อผมได้เลยว่าเท่าที่เห็นอ่ะพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนประสงค์จะรื้อสิ่งเหล่านี้พรรคภูมิใจไทยเขาก็นั่งเฉยๆเพราะว่าเขาก็ได้ประโยชน์ด้วยไงสุดท้ายแบบที่อาจารย์มนต์วิชิตบอกอ่ะใครได้ประโยชน์ที่คุณทินถามอ่ะมันเป็นเรื่องของนักการเมืองทั้งหมดเหรอเรื่องระบบเลือกตั้งเราถามว่าเราได้อะไรบ้างเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องระบบการได้มาซึ่งสวพูดเราได้อะไรบ้างเหรอแล้วสิ่งที่พวกเราจะได้เนี่ยขอให้กินดีอยู่ดีมีความสุขได้ไหมไม่เคยได้เลยรัฐธรรมนูญมันต้องเป็นสิ่งที่กินได้ไม่ใช่เหรอทำให้เราอยู่ดีมีสุขถูกป่ะทำให้เรากินดีอยู่ดีมีความสุขไม่ใช่เหรอ น่าคิด แต่เราไม่เคยได้จากรัฐธรรมนูญเพราะอะไรก็เพราะพวกนักการเมืองมันเถียงกันแต่เอาเรื่องของมันน่ะทุกพรรคเป็นแบบนี้หมดและอย่ามาอ้างเลยประชาธิปไตยไม่มีเสรีภาพไม่มีประเทศนี้เนี่ยเสรีภาพมากที่สุดในโลกแล้วนะครับ ใช่ อาจารย์วรวิชิต ถูกต้องเอานะเอาประเทศที่แบบประชาธิปไตยไปก้าวหน้ากว่าเราอย่างอินโดนีเซียที่มึงมีจลาจลเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยคุณไปวิจารณ์กองทัพไม่ได้นะคุณติดคุกเขาถือว่าเขาออกจากสถาบันทางการเมืองไปแล้วไม่มีส่วนในการเลือกตั้งนี่ไงประเทศที่ประชาธิปไตยที่เราโหยหาเนี่ยแต่ละประเทศเขาก็จะมีนิยามบริบทไม่เหมือนกัน แต่เราเนี่ยจบรายการนี้คุณก็กลับมาด่าผมด่าจันเจตด่าคุณทินได้ แล้วผมก็ไม่เห็นต้องมาฟ้อง ผมก็ว่ามันเป็นสิ่งที่การแลกเปลี่ยน แล้วบางทีก็มาเตือนสติถูกด่ามากๆมันก็จะได้รู้ว่าสังคมคิดยังไงกับเรา ชมมากไปเราก็แบบบางทีเดี๋ยวก็ตัวลอยเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าข้อความเป็นจริงไงเพราะว่าสังคมไทยมันน่ารักตรงนี้นะครับคุณทินแล้วผมมองว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยโอเคถ้าทำไปแล้วเพื่อประโยชน์สุขว่าทำให้การเมืองเกิดความน่าหมายเพราะว่าการเมืองมันสะอาดมากขึ้น แต่จริงๆแล้วทุกรัฐธรรมนูญมันมีจุดแข็งของมันหมดแต่ละว่านักการเมืองเนี่ยไปตีโจทย์ทะลุเพื่อสร้างผลประโยชน์ตัวเองคุณคิดดูนะแม้กระทั่งการจะร่างหรือการข้อเสนอเนี่ยผมเข้าไปมีส่วนหนึ่งนะครับไปมีส่วนเกี่ยวข้องตอนช่วงรัฐธรรมนูญปี 50 ไปเป็นอนุชุดเล็กๆคณะหนึ่งบางทีก็มีทัศนะที่ไม่เข้าท่าแต่มันไม่ถูกเสนอแต่ก็นำเสนอนะเช่นมีข้อเสนอว่าควรจะแจกเงินประชาชนคนละ 300 บาทไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมีจริงอาจารย์เจตอันนี้เรื่องจริงนะแจกเงิน300 บาทเพื่อให้คนเดินทางไปเลือกตั้งเป็นการจูงใจคือผมก็บอกเฮ้ยอันนี้หลักการมันผิดตั้งแต่ต้นเลยคุณซื้อเสียงมาเงี้ยเนี่ยตัวแทนที่ถูกสรรหามาอะไรเพื่อจะมายกร่างอะไรต่างๆเนี่ยมีทัศนะที่ไม่เข้าท่าซึ่งผมรู้สึกว่าแล้วเราก็จะคิดนะว่าตัวแทนประชาชนจะมีทัศนะอุจจาระเงี้ยเข้ามาแทรกมาแทรกอะไรมีบ้างงั้นผมขออนุญาตกลับมาที่ในประเด็นที่ทางด้านของศาลท่านรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยนะครับมีประเด็นเรื่องของคำวินิจฉัยที่บอกว่าประชาชนไม่สามารถที่จะเลือกสสรโดยตรงรัฐสภาไม่สามารถให้ประชาชนเลือกสสรโดยตรงท่านก็ไม่ได้พูดสสรท่านบอกว่าเลือกคนบนล่างครับอาจารย์ที่หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าคูหาแล้วไปเลือกสมมติสสรท่านนี้เราเลือกตั้งคนนี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ประชาชนทำไม่ได้คืออย่างนี้อธิบายตรงนี้นิดหน่อยเดี๋ยวผมจะได้ไปสิ่งที่คุณไอติมพาริศเขาเสนอแก้ไขแบบทางอ้อมแล้วเดี๋ยวขอความคิดเห็นผมเรียนง่ายๆแบบนี้มันต้องคิดเป็น2ชั้นนะครับชั้นที่1ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านบอกว่าให้ประชาชนมาเลือกคนที่จะมาร่างโดยตรงไม่ได้นั่นก็แปลว่าท่านประสงค์จะให้รัฐสภาทำเพราะว่าเป็นตัวแทนประชาชนอยู่แล้วถูกไหมครับชั้นที่2ท่านไม่ได้ปิดช่องว่าหาตัวแทนมาไม่ได้นะท่านบอกว่าประชาชนไปเลือกตัวแทนโดยตรงไม่ได้ถ้าเกิดสภาอยากให้มีตัวแทนท่านก็ไปคัดสรรมาสิและท่านก็ตั้งเช่นตั้งเป็นคณะทำงานถูกไหมหรือตั้งเป็นคณะยกร่างอะไรก็ว่าไปแล้วพอท่านเหล่านี้ยกร่างสภาก็ตรวจก็ดูแล้วก็เอาไปถามถ่ายประชาชนรับฟังความคิดเห็นว่าแบบนี้เนี่ยใช้ได้ไหมดีหรือยังแล้วเรื่องไหนที่จะผ่านก็ผ่านไปถ้าเกิดเอาเป็นไล่รายมาตรานะแต่ถ้าเกิดจะเอาแบบยกร่างทั้งฉบับสมมติท่านเอาไปขอยกร่างทั้งฉบับปรากฏว่าประชาชนโดยเสียงข้างมากบอกว่าจะยกร่างทั้งฉบับเนี่ยนะต่อให้ผมคัดค้านอะไรไงก็แล้วแต่นะสุดท้ายเสียงข้างมากบอกว่าจะยกร่างทั้งฉบับก็ผมก็ยอมรับก็ได้แล้วผมก็ต้องไปวิถีตามที่คุณจะยกร่างทั้งฉบับยังไงจะยกร่างทั้งฉบับนะผมก็ต้องสู้ว่าไม่ได้หมวด1ไม่ได้หมวด2ไม่ได้เรื่องพระราชอำนาจไม่ได้ผมก็ทำของผมไปถูกไหมแต่สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านบอกท่านไม่ได้ปิดช่องนะว่ามีคนเข้าไปช่วยยกร่างไม่ได้เลยนะแต่ต้องไม่ใช่เป็นประชาชนไปหย่อนบัตรเลือกโดยตรงต้องไปผ่านสภาก็ต้องเป็นตัวแทนในการที่จะตั้งคนมาสิเขาไม่ได้ปิดช่องนะด้วยความเคารพ
คือเอางี้ผมคิดว่าต้องพูดสารรัฐธรรมนูญทั้งด้านจะแฟร์เพราะว่าอาจจะถอดบทเรียนด้วยประสบการณ์ คือในยุคที่ว่ารัฐธรรมนูญ50 หรือ 60 ก็ดี ที่แม้กระทั่งคณะรัฐบาลทหารหรือรสชคสชเนี่ยจะมีลักษณะที่ไม่ให้อิสรภาพในการวิพากษ์วิจารณ์ให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ว่าถ้าเห็นต่างนี่ไม่ได้นะอย่างล่าสุดของ 60 เนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งที่สารรัฐธรรมนูญท่านกังวลเพราะว่าบางทีกลัว propaganda การโฆษณาเชื่อเวลาไปบอกประชาชนรับไปก่อนเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลังแล้วแก้โคตรยากเลยค่อยรับไปแล้วเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นผลพวงที่ว่าสารรัฐธรรมนูญผมเข้าใจว่าท่านไม่ต้องการให้เกิดสภาพตามรอยแบบนี้เฮ้ยรับไปก่อนนะแก้รับไปก่อนแต่คราวนี้มันไม่ได้เจตจำนงเสรีเพราะประชาชนไม่ได้รู้เรื่องด้วยเพราะสิ่งที่ผมกังวลใจที่สุดว่าถ้าวันประชามติทำพร้อมเดียวกันกับวันเลือกตั้งความสำคัญของประชาชนที่บอกเราเลือกสสก่อนเลือกพรรคที่ชอบก่อนส่วนรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีเวลามาทบทวนอะไรหรอกอันเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเป็นวันเดียวกันมันจะมีส่วนต่อการที่ชี้นำว่าให้ประชาชนเนี่ยไปทิศทางที่การรณรงค์รับไปก่อนรับไปก่อนแต่ประชาชนไม่มีเวลาศึกษาอย่างเพียงพอสมมุตินะฮะถ้าจะในกรอบตรงเนี้ยแต่ว่าไม่ได้คัดค้านต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะกระบวนการเชิญท่านทำไปเลยทำประชามติจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็ว่ากันไปแต่ไม่ควรเป็นวันเดียววันเลือกตั้งเพราะความสนใจของประชาชนจะแบ่งความรู้สึกไม่เท่ากันแน่นอนเอาตัวเองเป็นตัวตั้งก่อนครับคุณผู้ชมลองนึกภาพตามไปกับผม ใช่ เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งถ้าสมมุติเกิดไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เขียนขึ้นมาสมมตินะยกร่างมาสมมติไปทางนั้นนะสมมติไปทางนั้นถามก่อนถามว่าจะยกร่างฉบับใหม่ไหมอย่างเงี้ย ยกร่างฉบับ พร้อมกันกับ ใหม่ไหม เลือกตั้งต้องฟังทั้งนโยบายพรรคการเมืองนะต้องฟังทั้งว่าโอเค รัฐธรรมนูญเขาจะเอายังไงเลย เรา นี่ย ก็มีข้อมูลมาแล้ว ตีกัน ไม่ว่า ตุ้ม อะไรก็แล้วแต่สมมุติเกิดเราไปโลกโอเค เสียงส่วนใหญ่บอกว่าเฮ้ยไม่เอารัฐธรรมนูญฉบับนี้เอารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ครับ โอเคนะครับ ปึ้งนั่นคืออันแรก ครับ พอมาอันที่สองจะมีคำถามที่สองมันมากับคำถามแรกใช่ไหม ใช่คือถ้าทำพร้อมกันเนี่ยนะครับอย่างที่อาจารย์วันวิชิตบอกจะยิ่งยุ่งวุ่นวายเข้าไปใหญ่เลยเพราะคำถามแรกถ้ามองในมุมของอาจารย์วันวิชิตเนี่ยยกร่างรัฐธรรมนูญแปลว่าอะไรยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แปลว่าอะไร แบบว่าไม่เอาฉบับเอาเป็นว่ามีฉบับใหม่ไม่ มี เอา ฉ ฉ บั บั บบ ใหม่ เก่า แล้วฉบับเก่าทำยังไง ยกเลิกเปล่าหรือว่าฉบับเก่าก็ยังอยู่แล้วเอาฉบับใหม่มาด้วยอะไรเนี่ยก็ต้องอธิบายกันนะแต่คำถามที่สองยิ่งไปกันใหญ่นะวิธีการและเนื้อหานะเนื้อหาเช่นหมวด 1 หมวด 2จะเอาไหมหรือว่าจะทำเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ย โอ้ตาย แล้วคุณทินทำพร้อมกับเลือกตั้งเขาอ้างว่ายังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคประชาชนเนี่ยเขาบอกว่าก็ดีจะได้สะดวกดีด้วย ประหยัดงบ ประหยัดงบ ไง เลยคุณทินแค่ 3,000 ล้านเนี่ยนะ แค่ 3,000 ล้านนะ คุณยังมาพูดเรื่องแค่ 3,000 ล้านนี้เรื่อง100,000-200,000 ล้านทำไมไม่ไปสู้กับเขาตอนพรรคเพื่อไทยเขาแจก100,000-200,000 ล้านน่ะทำไมไม่ไปไล่ถล่มเขาเอาเงิน100,000-200,000 ล้านไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเอามาพูดทำไม 3,000 ล้านเสียได้ 3,000 ล้านปะโถ100,000-200,000 ล้านไม่ แต่ เสีย ประชาชน ได้ ได้ประโยชน์ไงได้ตังค์ไง ได้ประโยชน์จากอะไรครับเศรษฐกิจทุกวันนี้เนี่ยไอ้100,000-200,000 ล้านไปหมุนอะไรบ้างแล้วคนที่ได้ไปคนละหมื่นเนี่ยประโยชน์อยู่ตรงไหนถ้าเอา100,000-200,000 ล้านมาสร้างฐานทางเศรษฐกิจบางอย่างนะทำให้มันเกิดการจ้างงานทำให้รายเล็กรายกลางสามารถที่จะยกระดับได้ลืมตาปากขึ้นมาได้ การจ้างงานจะได้เกินหมื่นอีกครับ100,000-200,000 ล้านเนี่ยผมมีวิธีให้ได้มากกว่าที่ท่านทำอีกพูดไปหลายรอบแล้วด้วย3,000 ล้านเนี่ยครับคือผมมองในมุมใหญ่นะว่างบประมาณแผ่นดินปีหนึ่ง3 ล้านล้าน 3 ล้าน ถูก ล้า ไหม น 3,000 ล้านเนี่ยอย่าเอามาหลอกประชาชนครับนักการเมืองโกงมากกว่านั้น 3,000 ล้านทำแยกกันให้เกิดความเข้าใจให้มีความเหมาะสมถ้าท่านจะไปถามประชามติซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะแต่ถ้าเกิดท่านจะทำเนี่ยก็ทำให้ดีอย่าเอาเปรียบประชาชน อันนี้คือเฟสที่2เฟสแรกนะเฟสแรกนะ เอาแค่เฟสแรกเนี่ยเฟสแรกก็ยัง เฟ ไม่ ส ต้อง ที่2นะครับ ผมนึกภาพตามกับผมนะอาจารย์วรชิตเฟสที่2คือเฟสที่จะร่างมาเสร็จแล้วเนื้อหารับหรือไม่รับ ถูกต้อง คราวนี้แหละนี่คือปัญหาของผม อันนั้นเอาเปรียบประชาชน เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะมาทั้งฉบับแล้วผมจะไปอ่าน จะรู้ได้ อ่ มาทั้ง ไวะ ปึกเลยมาทั้งปึกสมมติ มาทั้งปึก พิมพ์ส่งมาให้ทุกส่งให้ทุกคนเลยเหรอ ส่งมันมี หรือแบบอิเล็กทรอนิกส์ อยู่2-3 แบบอิเล็กทรอนิกส์ PDF ส่งให้ทุกคน ส่งไปที่บ้าน ส่งไปที่บ้านอะไรก็แล้วแต่ ส่งไปที่บ้านมาแสดงว่าผมก็ต้องอ่านทุก ถูกต้อง ทุกหน้าก่อนนะ คุณทิน อ่านทุกหน้าก่อน ผมพูดมาหลายทีแล้ว สำหรับ คน ผมอ่านทุก เชิญ หน้าเพื่อที่จะเข้าใจ ถูกต้อง ทุกมาตราก่อนนะ ถูกต้อง แล้วผมวันที่บอกว่าไปทำประชามติว่ารับหรือไม่รับฉบับเนี้ยฉบับปี69แล้วก็แล้วแต่เนี่ยผมต้องเข้าใจมันก่อนนะ ผมถึงจะไปรับ ใช่ ถูก ครับ แล้วจะมีสักกี่คนที่จะอ่านทั้งหมดนี้ แล้วเข้าใจ แล้วเข้าใจ ครับ ทุกมาตรา ใช่จะมีคนออกมาเถียงอย่างนี้คุณทิน ตาย ประชาชนไม่ต้องเข้าใจทุกมาตราหรอก
เอ้าทำไมอ่ะ นี่จริง ๆ อันนี้ผมจะบอก เอาเรื่องสาระสำคัญที่ใหญ่ที่สุด สาระสำคัญเอาเรื่องใหญ่ เอาเรื่องใหญ่ แค่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์อะไรเงี้ย ถ้าเรื่องใหญ่ทำไมก็ไม่แก้เรื่องถ้าเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องที่มีปัญหาใช่ไหม ใช่ ใช่ ทำไมไม่แก้จากอันที่มันมีอยู่แล้วแก้เรื่องใหญ่ล่ะ ก็ใช่ไง แล้วที่อย่างนี้คุณทินรัฐธรรมนูญไทยมันยาวไปจริง ก็แก้ให้มันง่าย ทำไมเขาถึงไม่เขียนแต่หลักการไว้รู้ไหมเพราะ ทำไม ความไม่ไว้วางใจกัน เอ้า ถ้าเราไว้ใจกันพอเนี่ยนะครับเราเขียนแต่หลักการไว้ในรัฐธรรมนูญนะ แล้วพวกรายละเอียดไปอยู่ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญในพระราชบัญญัตินะครับแม้กระทั่งผ่องถ่ายไปที่กฎกระทรวงเนี่ยเราก็พอไว้ใจกันได้ แต่จะไว้ใจได้ไงคุณทินดูเรื่องพระราชบัญญัติราชทัณฑ์สิจากพระราชบัญญัติราชทัณฑ์มากฎกระทรวงถูกไหมมาประกาศกระทรวงมาระเบียบราชทัณฑ์แล้วเกิดอะไรขึ้นมันจะไว้ใจกันได้ไหมนี่คนไทยถึงเอาทุกอย่างไปยัดไว้ในรัฐธรรมนูญหมดไงแต่ถ้าเราไว้ใจกันพอรัฐธรรมนูญเขียนแต่หลักการมันพอทำความเข้าใจร่วมกันได้ แต่ก็ไม่เท่ากับค่อยๆทำไปทีละเรื่อง คุณพินรู้แบบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเวลาไม่พอกรอบเวลาที่จะให้ประชาชนทำความเข้าใจ ต่อให้พอคนก็ไม่ได้สนใจ ผมไปสังเกตโทษนะ บ้านพักคอนโดที่เขามีช่องวางไปรษณีย์ช่วงรัฐธรรมนูญ60เนี่ย อุดมไปด้วยขยะเอาทุกไม่ยังไม่เป็นขยะ อุดมไปด้วยเอกสารเหล่านี้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับสมบูรณ์เนี่ยอะไรต่างเนี่ยให้คนเป็นประชาชนไม่ได้หยิบออกไปอ่านเลย และขณะเดียวกันการรณรงค์ก็เป็นข้อจำกัดว่าห้ามวิพากษ์วิจารณ์และแม้กระทั่งการรณรงค์ก็จะบอกแต่ว่าสาระสำคัญไม่ได้พูดแต่ดีเทลละเอียดหรือถ้าพูดภาษาของคนจับผิดคือปีศาจในรายละเอียดมันไม่แสดงกายออกมา คุณทิน แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่า คือมันต้อง ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะร่างออกมาเนี่ยว่าไอ้ฉบับใหม่อ่ะในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งอ่ะเราจะมั่นใจได้ไงว่าถ้าเราไม่ได้อ่านละเอียดแล้วเข้าใจทั้งหมดอ่ะเราจะมั่นใจได้ไงว่า มันจะมีมาตราไหนที่เป็นอย่างที่ปีศาจในรายละเอียดอ่ะโดยที่เราไม่รู้อ่ะเราจะรู้อีกทีนึงคือตอนไหนรู้ป่ะตอนที่พอมันมีปัญหา มันมี ไง ผลกระทบ แล้วเขาก็ชี้มานี่ไงมาตรานี้คุณรับเองนะอ้าว อัน เฮ้ นี้ ย โผล่มาได้ยังไงถูกไหม ตายแล้วเรือหาย เชื่อไหมอันนึงเนี่ยที่ว่า ว่ะ แม้กระทั่งว่าตอนที่ว่าวุฒิสมาชิกมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย ครับ คุณประดิษฐ์คำซะวิลิสมาหลาด้วยภาษาเป็นมัทุรสประชาชนบอกโอ้ยรำคาญมันยาวเหลือเกินถามอะไรเนี่ยแค่ถามตรงๆว่าเห็นด้วยไหมสวมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมเลือกนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยที่ประชุมรัฐสภาจบเอาง่ายๆไม่อ่ะท่านเห็นชอบหรือไม่อย่างเงี้ยอันนี้ผมรู้สึกว่าคือบางครั้งมันก็มีการซ่อนปีศาจในรายละเอียดอย่างที่ผมบอกอ่ะ โอเค มันมีผลกระทบ ให้สวเรื่องนายกไหมจบ จบเนี่ยถามสั้นๆเขาไม่ออกแบบ แล้วเราก็กังวลว่า ถ้าสมมติว่าออกแบบคำสั้นๆ ด้วยบัตรตัวที่มันง่ายๆอย่างเงี้ยหมายถึงในคูหาเนี่ยผมก็กังวลเนี่ยด้วยมาตรฐานของกกตปัจจุบันเนี่ย โอ้ยเอาอย่างนี้อาจารย์เดี๋ยว ก็ผมถึงได้บอกมาช่วยกันยกร่าง แค่นั้นน่ะ โอเคอันนี้เป็นแนวคิด พวกเราช่วยกันยกร่างดีที่ ผมว่า สุดอะ ผมจะทำเรื่องนี้ทีมงานมันมีผลกระทบกับชีวิตของพวกเราทุกคนในวันข้างหน้า ผมอยากจะทำเป็นเรื่องนี้เป็นระยะเพื่อที่จะให้ประชาชนได้มันมีส่วนร่วมด้วยว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ณตอนเนี้ยทุกท่านลองดูนะครับ ที่ชมรายการอยู่แล้วที่คอมเมนต์ด่าพวกเราชมพวกเราเนี่ยลองไปอ่านรัฐธรรมนูญปี 60 รวมทีมงานด้วยนะครับ แล้วคุณช่วยบอกผมหน่อยว่ามีมาตราไหนที่คุณคิดว่ามีปัญหา มีไหมบอกใน Open Chat ของเราก็ได้เอา Open Chat ขึ้นมาได้ไหมเรามี Open Chat แล้วนะอาจารย์เจน แล้วครับ เอาสแกน QR Code Open Chat ขึ้นมาหน่อย ครับ อยากจะชวนประชาชนทุกท่านที่ดูรายการคือผมอาจจะเป็นแค่รายการเล็กๆ ของประเทศไทยรายการหนึ่งแต่อย่างน้อย ผมอยากจะให้ครั้งนี้ถ้ามันมีการแก้ไขจริงๆ ไม่ว่าจะแก้ ยกร่างทั้งฉบับหรือแก้รายมาตราอะไรก็แล้วแต่ผมอยากจะให้มันออกมาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุด และเป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากที่สุดกับประชาชนมากที่สุด ครับ เนี่ย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ และจะได้ไม่ต้องมาฉีก ใช่ เวลามีคณะปฏิวัติประหารเนี่ยเราก็ต้องหวงแหนไม่ให้เขาฉีกถูกไหมเพราะมันเป็นของเรา แล้วปฏิวัติรัฐประหารไม่เอาไม่ควรจะมีอยู่แล้ว คือ แล้วผมเชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านเมืองเขาไม่คิดเรื่องรัฐประหารหรอกฮะ เอาอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าทุกรายการเนี่ยถ้าสมมติว่ารณรงค์นะเพื่อให้ประชาชนผมว่าคนมันดูมากกว่าที่จะไปอ่าน เอาสมมติเนี่ยวันละหนึ่งมาตราเนี่ย คนชอบฟังมากกว่า เถียงกันเลย เห็นด้วยหรือไม่ว่าบัตรเลือกตั้งเป็นใบเดียวหรือ2ใบเนี่ยผมว่าคอมเมนต์เนี่ยสนุกถล่มทลาย งั้นบอกก่อนเลยฮะ จริง ๆ มันเป็นไอเดียที่ผม คิดกับ ทีม น้อง งาน ทีมงานตั้งแต่2 เดือนที่แล้วด้วยซ้ ครับ ำนะครับว่าเราจะทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้น Open Chat ฮะนี่คือช่องทางอยากให้สแกนเข้ามาเป็นแฟนดอมพวกเรากันหน่อยนะบ้านผมไม่เถียงเพิ่งเปิดวันนี้เลยเนาะ ครับ นะสแกน QR Code ตอนนี้แหละครับทักทายกันเข้ามานะครับหนึ่งในนั้นคือผมอยู่ในนั้นด้วยนะ เดี๋ยวอาจารย์ช่วยสแกนด้วยนะครับ ครับใช่ อย่างนี้ก็คือเป็นการพูดคุยกัน คุณจะเห็นต่างไม่เป็นไร ผม ครับ ถึงบอกว่าโต๊ะโถไม่เถียงเนี่ยวันนี้มาบอกว่าเนี่ยเชิญสลิมมาสลิมทั้งรายการ วันที่ผมเชิญพรรคประชาชนมาก็ด่าผมว่าส้มทั้งรายการคุณทินก็ส้ม คนนั้นก็ส้ม เดี๋ยวเชิญพรรคเพื่อไทยมาอ้าวไอ้ทินแดง
ภูมิใจไทยมาอ้าวไอ้ทินน้ำเงิน แล้วตกลงคุณหลากสีมากเลย พูดถึงอย่างนี้นะคุณทิน ฮะ มีคนบอกว่าเนี่ยเจอส้มไหมเจอส้มไหมเจอพรรคประชาชนไหม ใช่นะมีคนถามเหมือนกันนะเฮ้ยอย่างเงี้ยอาจารย์เจตเจอของ ครับ พรรคประชาชนไหม ครับคือผมเรียนอย่างนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไม่ว่างอยู่ประมาณ2-3 สัปดาห์ เฮ้ยอาจารย์ออกตัวก่อนเลยเหรอครับ ใช่ผมกลับมาเดือนตุลานะ มากันให้หมด เอ้ย เห็นต่างได้เชิญ เดี๋ยวนะอาจารย์ท้าเหรอฮะ อ้าวไม่เป็นไรส้มมาทั้งแผ่นดินพรรคประชาชนมาทั้งพรรค คือ ก็ได้ และโดยเฉพาะผู้นำจิตวิญญาณเช่น อาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์อย่างเงี้ยดรปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ยก็ได้ มาเจอมาคุยกัน เชิญ เราไม่ฆ่ากันนะ เราแค่ ไม่ฆ่ากัน มาถกกัน ไม่ก็ท่านบอกว่าถกไม่เถียงถูกไหม อาจารย์บริชิตว่าจะ ไม่ พูดว่า คือผมมองอย่างนี้ว่าไอ้เรื่องการแสดงความคิดเห็นเนี่ยในโอเพนแชทต่างๆ ผมสนับสนุน ผมมองว่าอย่าไปแบบอะไรไปจริงจังมาก การเมืองเนี่ยมันก็เหมือนฟุตบอลน่ะเหมือนผลการแข่งขันไม่เป็นที่เป็นใจ วันนี้คุณก็ด่าทีมตัวเอง คุณก็ด่ากรรมการว่าโกง คุณก็ด่าฝ่ายตรงข้าม ถูก แต่คุณต้องยอมรับความคิดเห็นวันนี้คุณแพ้เพราะอะไรเขาชนะเพราะอะไรทำไมฟุตบอลยอมรับได้ ครับ ใช่ไหมฮะคุณเป็นแฟนอะไรผมมาลิเวอร์พูลนะเมื่อก่อนผมโดนพวกผีแดงข่มมาเป็น 10-20 ปี ผมก็ยังอยู่ได้ ใช่ แต่วันนี้ผมก็ไม่อยากทับถมอะไรของเขาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนโค้ดไม่เปลี่ยนโค้ดจะเปลี่ยนโกไม่เปลี่ยนโกเนี่ยผมอยากการเมืองเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าผมบางทีผมก็รำคาญผมว่ามนุษย์เราทุกคนน่ะมีความเป็นเสรีนิยมการนิยมในตัวพร้อมๆกัน ฮะ ผมยังไม่กล้าประกาศตัวเลย ว่าผมเป็นเสรีนิยม หรือเป็นอนุรักษ์นิยม เพราะว่าบางครั้งบางเหตุการณ์ทุกสนามการเลือกตั้ง ผมไม่จำเป็นผมจะต้องการมันทุกพรรคการเมืองเสมอไปใช่ไหมฮะมันผมก็ไม่เข้าใจบางทีแล้ววันนี้อาจารย์เข้าข้างอาจารย์ไม่เห็นพูดเรื่องเขากระโดงหัวสวก็ถามมาดิก็จะตอบ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ไหมทำไมด่าเนี่ยเชิญแต่คนด่ารัฐบาลมา ผมก็เคยมาบอกคุณว่าผมเคยกามพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งแล้วนะ โอ้โหอย่า แล้วผมไม่แต่หลอด้วย ผมชัดเจน นี่พักเพื่อไทยใช่ไหมผมไปไกลกว่านั้นอีกนะ แล้วผมก็ไม่กลับไป ผ เลือก มไม่ ไง พูดนะแต่ผมไปไกลกว่านั้นทั้งบ้านเลยนะฮะนึกออกไหมฮะเราดูที่ผลงานเราดูที่การกระทำ เราดู ของ แนวโน้มว่าเขาจะมาแก้ปัญหาอะไร แต่พอมัน เวลาผ่านไปมันก็มีไอเดียใหม่ๆเปลี่ยนใหม่เนี่ยคนก็บอกว่าผมเป็นคนสีรุ่นสีนี่แล้วผมเชื่อมีหลายคนถามผมเหมือนกันนะบอกว่าผมเนี่ยพักส้มหรือเปล่า หมายถึงว่าผมมาเป็นชาวส้มหรือเปล่า ครับ ผมจะไม่บอกว่าผมเป็นชาวอะไรทั้งสิ้น ครับ ผมบอกว่าผมคุยกับทุกสี ใช่ ได้ ใช่ เพราะจุดประสงค์ของผมที่ทำรายการผมไม่เห็นตั้งแต่วันแรกอาจารย์เจนอาจารย์วันวิชิตคุณผู้ชม คือเราต้องการให้สังคมที่สามารถที่จะพูดคุยด้วยเหตุผลได้ ครับ เราถึงตั้งชื่อว่าถกไม่เถียงถึงแม้จะเถียงกันบ้างอะนะฮะ ใช่ แต่ว่าเราอยากถกเพื่ออะไรเพื่อให้ประเทศชาติมันเจริญขึ้น ใช่ครับ คุยด้วยเหตุผลน่ะ ครับ ไม่ได้เถียงกันด้วยอารมณ์นั่นคือสิ่งที่เราอยากได้ ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนถามว่าอาจารย์เจตมาฟาดพรรคประชาชนเนี่ยผมโกรธไหมมันคือความอาจารย์ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่อาจารย์พูด เหมือนกันพรรคประชาชนมาแล้วฟาดเพื่อไทย เอาจริงๆนะ ผมโกรธไหม ผมไม่เลือกเขานะ แต่ว่าเขามีความเป็นมนุษย์อย่างพรรคประชาชนเนี่ย เจอมาก็ไม่ได้มาโกรธเกลียดเขาก็มาทักทายโอภาปราศัยดี เพราะว่านี่คือเวทีที่มันน่าอยู่ในสังคมไทยคือเราเป็นใครเรานับถือพรรคการเมืองชื่นชมหน่อยแต่ไม่จำเป็นต้องมาทับถมว่าเฮ้ยมึงไม่ชอบพรรคกูต้องเกลียดมึง อย่าไปเชียร์มันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ แล้วด้วยความเป็นจริงนะฮะหลายท่านที่อาจจะอยู่บนหน้าจอตรงนี้เนี่ยแต่จริงๆเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะเขาเห็นด้วยเหตุผลก็อาจจะเดือดกันตรงนี้ แล้วพอไปพูดต่างคนก็สวัสดีค่ะสวัสดีครับแล้วก็แยกย้ายกันไปจ ครับ บ แล้วดำเนินชีวิตต่อไป ใช่ แล้ว คนเป็นอย่าง วัน นั้น มาใหม่ก็มีท็อ คือ ปิ อก ย่าง ใหม่ นี้ มา คุ คุย ณ กัน ทินผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าอะไรถกไม่เถียงหรือเถียงกันนะครับหรือแม้กระทั่งว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันก็ตามเนี่ยคนแต่ละคนมันมีเรื่องที่ถือว่าเป็นทาบูหรือว่าเป็นข้อห้ามของเขาถูกไหมคนบางคนด่าพ่อเล่าแม่กันไม่ได้ถูกไหมคนบางคนเนี่ยพูดเรื่องศาสนาเขาไม่ได้ ถูกครับ นะครับ มัน คนบางคนเนี่ย มันมีเส้นอยู่ตรงนั้น คนบางคนเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องบางเรื่องที่มันสะกิดใจเขาเช่นถ้าจะพูดเขาว่าเฮ้ยโรคจิตนี่หว่าอะไรเงี้ยนึกออกไหมว่ามันจะมีเรื่องสะกิดใจกันอยู่ เรื่องสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องระมัดระวังนะครับอยู่ในสังคมร่วมกัน แต่บางทีที่มันเป็นเรื่องใหญ่ร่วมกันเนี่ยนะเช่นด่าชาติชังชาติอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้ คนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ถูกไหมยกเอาเรื่องศาสนานั้นมาด่าศาสนานี้ยกว่าศาสนานี้ดีกว่าศาสนานั้นเนี่ย ไม่ได้ เขาก็ถือกัน ไม่ได้ ถูกไหม ไม่ได้ หรือเรื่องพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยคือเนื่องจากว่าพระองค์ท่านอยู่มาตั้งแต่ครั้งบูรพามหากษัตริย์ ตั้งแต่สร้างบ้านเมืองนี้ขึ้นมานะครับและจริง ๆ ทุกบ้านเมืองนะครับพระมหากษัตริย์ร่วมกันกับบรรดาบรรพชนทั้งหลายของแต่ละบ้านเมืองก็สร้างกันมา บางบ้านเมืองรักษาไว้ได้บางบ้านเมืองรักษาไว้ไม่ได้นั่นไม่เป็นไร แต่บ้านเมืองที่ยังรักษาไว้ได้ต้องรักษาไว้ให้สืบต่อไป ผมเสริมอาจารย์เจตนะ ผมคิดว่าคนรุ่นใหม่จะต้องเป็นเสรีนิยมไม่อะผมคิดว่ามันมีทุกเพศทุกวัยคนอายุมากขึ้นก็อยากจะการเมืองแบบใหม่ๆคนรุ่นใหม่ก็มี คุณทิน2 เดือนที่แล้ว ผมไปเยี่ยมทหารที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ผมจำชื่อได้น้องพลทหารธนภัทรหุยวันเนี่ยก็เสียขาคนแรกเลยที่ไปเหยียบระเบิดที่ช่องบก ครับ ผมก็ไปเยี่ยมไปอะไรเงี้ยพูดคุยเขาก็กำลังใจดี แล้วผมก็ถามน้องอายุ 20-21 เฮ้ยพี่ถามจริงๆนึกยังไงมาอยากมาเป็นทหารเขาก็บอกว่าตอนเด็กอะผมเอาจริงๆ ผมเห็นรูปพระเจ้าอยู่หัวร.10 ทรงชุดทหารในปฏิทิน ใส่ชุดเครื่องแบบทหารในปฏิทิน ผมก็เลยอยากจะเป็นทหารของพระเจ้าอยู่หัว ผมก็บอกนี่ไง ครับ ของผมคิดว่าคนแบบในเจเนอเรชันหนึ่งเราไม่จำเป็นจะไปตีตาว่าเขามีความคิดศรัทธาทางการเมืองด้านไหนมันไม่จำเป็น ผมคิดว่าเรามีพื้นที่คนได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์เนี่ยคือทหารที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยไม่หวงแหนไม่อะไรต่อความรู้สึกว่าได้ทำหน้าที่อย่างสุดกำลังผมคิดว่าการไปตีหน้าไปตีตาว่าคนวัยนั้นวันนี้ต้องเป็นอย่างเงี้ยมันไม่เสมอไป ครับ ผมเลยว่าทุกคนทุกพื้นที่ทุกอาชีพมันควรได้รับความเคารพ ครับ ถูกไหมครับทหารถูกต้องแล้วทำในพื้นที่การปกป้องอธิปไตยของประเทศ ครับ ไม่ขีดเส้นตัวเองไม่มายุ่งย่างทางการเมืองซึ่งเขาก็ชี้ให้เห็น แต่ฝ่ายการเมืองพอมีปัญหาก็จะอ้างนู่นอ้างนี่ ถูกต้อง ฝ่ายการเมืองต้องยกระดับคุณภาพตัวเอง จริง โอเค ใช่ไหมจนทุกวันเนี้ ครับ เอาทุกวันนี้นะเอาเรื่องง่ายๆคุณทิน ดูคลิปโป้ยังไงแม่งก็ไม่ลาออก ถ้าสที่สภาเนี่ย อ้างเป็นอุบัติเหตุนะไม่ต้องไปพูดเรื่องทุจริตเลย โอเค นี่ก็ไม่ออกถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่ชี้ โอเคอาจารย์เดี๋ยวผมขออนุญาตไปอีกประเด็นหนึ่งได้ไหมเอาละเอาเลยเดี๋ยวเราวางเป็นแนวทางเนาะว่าจะให้เราได้มีส่วนร่วมนะ อย่าลืมนะฮะเข้ามาใน Open Chat ของเรานะครับ ตอนนี้เข้ามาประมาณ เข้ามาเท่าไหร่ 30 คน 400 กว่าคนแล้วพี่ 400 กว่าคนแล้วครับ Open Chat ใช่ ถือว่าเยอะไหม ขบคุณกครับ ถือว่าเยอะไหมครับ เยอะ ถือว่าเยอะ ก็เยอะนะเพราะคุณเพิ่งพูดเมื่อกี้เอง คนค่ะ ตอนแรกมัน อ๋อ 30 30 คน อ๋อ ทีมงานเท่านั้นนะ30 คน ใช่ ตอนนี้400 คน ครับ ขอบคุณนะครับนะเข้ามากันหน่อยนะครับ วันนี้อย่างนี้ฮะอยากจะพูดถึงเรื่องของคุณทักษิณนิดนึงทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับมีรายงานจากกรมราชทัณฑ์คุณผู้ชมบอกว่าคุณทักษิณได้รับพระราชทานอภัยโทษใช่ไหมฮะลดโทษเหลือ 1 ปี ซึ่งตามหลักการจะต้องจำคุกมาแล้ว 1 ใน 2 ถึงจะเข้าโครงการพักโทษได้ ดังนั้นในกรณีของคุณทักษิณก็คือ 6 เดือน เมื่อรับโทษมาแล้ว 6 เดือน จะได้พักโทษกลับไปคุมประพฤติที่บ้านตามขั้นตอนได้ แต่ชาวเน็ตหลายคนบอกเห็นข่าวนี้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันไม่แปลกใจนะคิดว่าอยู่แล้วต้องเป็นแบบนี้นะครับแต่ในเวลาเดียวกันนะมันมีข้อมูลว่าหรือมันจะมีช่องทางอื่นหรือเปล่า เพราะว่านะครับคุณทักษิณชินวัตรนะเขาบอกว่ามีเงื่อนไขพิเศษเพราะอายุ 76 ปี มีโอกาสที่จะได้ออกจากเรือนจำไปพักที่บ้าน คุณทิน เร็วกว่ากำหนดไหมครับ ผมเรียนอย่างนี้นะค ถ้า รับ ตามกฎ ผมเรียนอย่างนี้ว่า ฮะ วันนี้ยังไม่มีความชัดเจนเลย ครับ ว่าการขอพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณ ครับ เป็นไปโดยกลไกใด ครับ คือถ้าเกิดเป็นไปตามที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากำหนดนะครับ มันต้องไปผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ครับ หรือรักษาการนะครับว่าการกระทรวงยุติธรรม ครับ ทีนี้ศาสตราจารย์ดรวิษณุเครืองามเมื่อครั้งรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านบอกท่านไม่เห็นนะ ครับ นั่นแปลว่าอาจจะไม่ได้ผ่านกลไกตามที่เป็นมาหลัง 2475 พูดกันง่ายๆดีกว่า ครับ อาจจะเป็นกลไกโบราณราชประเพณีโบราณนิติราชประเพณี ซึ่งไปถึงพระหัตถ์พระมหากษัตริย์ด้วยการใดไม่ทราบ แต่ถ้าเป็นไปตามโบราณราชประเพณีโบราณนิติราชประเพณีเนี่ย1 ปีคือ 1 ปี ฮะ ไปอยู่โรงพยาบาลไม่นับ กลับไปพักโทษที่บ้านไม่ได้ 1 ปีคือ 1 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคุยกันให้ชัดนะครับ ถ้าคุณจะเอาตามที่เป็นหลัง 2475 หรือที่จะบอกว่าตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะอันนั้นเนี่ยต้องไปผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต้องได้พิจารณานะหรือผ่านรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในเมื่อศาสตราจารย์ดรวิษณุเครืองามในคราวรักษาการบอกไม่เห็นนะผมก็ต้องสรุปเอาง่ายๆว่าคงจะผ่านลักษณะของโบราณราชประเพณีไปถึงพระหัตถ์ของพระมหากษัตริย์ด้วยประการใดไม่ทราบ แต่เมื่อไปถึงพระหัตถ์ของพระองค์ท่านทรงมีพระบรมราชโองการเรารับด้วยเกล้าและเมื่อรับด้วยเกล้าเนี่ยนะครับก็ต้องปฏิบัติด้วยเสียรต้องถือเป็นสูงสุดจะมาใช้วิถีทางนั้นบิดพริ้วไม่ได้และอย่าลืมนะครับว่าในพระบรมราชโองการเนี่ยก็ต้องเอาข้อความส่วนหนึ่งมาจากการทูลเกล้าถวายฎีกาของคุณทักษิณ10 วันที่บอกว่าติดคุกไปแล้ว10 วันมาจากไหนไม่ได้ทูลเท็จเหรอในเมื่อศาลท่านบอกว่าไปเอา1 ปีเต็มๆแล้วท่านก็บอกเริ่มเจ็บหน้าอกตั้งแต่วันแรกแล้ว10 วันมาจากไหนไม่ทูลเท็จหรือและที่บอกว่าจะรับผิดจะรับโทษจะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับประเทศไทยก็ไม่ได้ทำเลยเนี่ยอันแบบเนี้ยไม่ขัดพระบรมราชโองการหรือทั้งหมดทั้งมวลยังจะเอาอีกหรือไหนบอกว่ารับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดไม่ได้ทั้งคุณแพทองธารก็พูดคุณทักษิณก็เขียนเนี่ยยังจะเอานู้นเอานี่อีกหรือ1 ปีนี่ทนไม่ได้รับไม่ได้หรือในพระบรมราชโองการ
1 ปีเต็มเนี่ยทำไม่ได้หรือ ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ผมถึงได้ตั้งคำถาม ผมไม่รู้แล้วว่าคุณจะไปใช้วิธีไหน คุณจะอ้างอายุเท่าไหร่ แต่ 1 ปีทำไม่ได้เชียวหรือ นี่หรือวีรบุรุษ นี่หรือวีรชนที่ว่ากัน แม่วันนี้อาจารย์เจตฟาดจัง อาจารย์ไม่มาอาจารย์เจตฟาดจังเลยเนี่ยอาจารย์เจตทิ้งบอมก่อนไปต่างประเทศป่ะเนี่ย แล้วไปท้าคนพรรคประชาชนด้วยนะว่าจะให้มารายการถกไม่เถียงคือยินดีนะฮะยินดีมาพูดคุยกันนะฮะอยากมีอาจารย์วันวิชิตมีอะไรอยากจะเสริมเกี่ยวกับกรณีของคุณทักษิณไหมฮะเรื่องของปปชด้วยนะเห็นว่าผม อาจจะมีอะไรเพิ่ม ผมคิดว่าคงเรื่องรายละเอียดเอกสารที่เขาตรวจสอบเรื่องเงี้ยฮะว่าได้คุณทักษิณได้จำคุกมาอะไรได้ถูกคุมขังมาแล้ว10 วัน 10 ใช่ไหม วันครับ อะไรเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วในบริบทความเป็นจริง ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ครับ ผมคิดว่าคงคนที่เขามองด้วยความไม่สบายใจคงต้องร้องแน่ ครับ นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยผมมองว่าคือหลายคนกำลังตกใจในสิ่งที่คุณทักษิณกำลังเผชิญ ก็เลยพยายามสถาปนาเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยอะไรผมก็ไม่อยากไปซ้ำเติมอะไรนะครับ ก็ท่านมีสิทธิ์จะคิดได้ที่จะใช้ระบบจิตปรุงแต่งแบบนั้น ครับ ในเครือข่ายใน FC ของท่านก็ทำได้ แต่ในความเป็นจริงเราก็ต้องยอมรับในสัจธรรมการเปลี่ยนแปลงลมการเมืองมันเปลี่ยนทิศไปแล้ว เปลี่ยนไปนานแล้วด้วยนะครับการมาอยู่ใน2 ปีของท่านเนี่ยเราก็เห็นว่าอะไรหลายอย่างมันไม่เป็นไป ครับ ตามทิศทางที่ต้องการเลยสักเรื่องนะครับเพราะท่านเข้ามาบงการมาจำจี้จำชัยอะไรต่างๆ อย่าให้เป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย ครับ ทุกคนในครม.เลยไม่เป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า อันนี้ต้องตั้งคำถาม ครับ หรืออาจจะท่านอาจจะไม่ได้ยุ่งจริง ๆ ก็ได้ แต่ว่าลมการเมืองมันเปลี่ยนไปเพราะอะไร เครือข่ายที่ท่านคิดว่าลึกซึ้งหรือเข้าไปถึงอะไรต่างๆเนี่ยคนที่เคยอยู่ลมใต้ปีกของท่านจากท่านเดินออกจากค่ายของท่านมาเขาก็ต้องสร้างกลไกสร้างเครือข่ายขึ้นมาเอง ยกตัวอย่างให้เห็นคุณทินง่ายๆเลย ครับ 2 ปีที่แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้หากไม่มีเรื่องมาตรฐานจริยธรรมคนจะเชื่อว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยน่าจะอยู่ถึงปี 70 นะครับ แต่ข้อแตกต่างก็คืออะไรรู้ไหมว่าทำไมไม่มีเทคโนแครดคนเก่งๆนายแบงค์นักธุรกิจนักวิชาการที่มีต้นทุนทางสังคม มาร่วมเป็นรัฐมนตรีในครม.เลยหายากมาก ไม่ได้เชิญหรือเปล่า มือเศรษฐกิจหายาก ไม่ได้เชิญหรือเปล่าไม่ได้เชิญ เชิญ เทคโนแครดมาหรือเปล่า อย่างมือเศรษฐกิจเนี่ยหายาก ฮะ โอเคเขาอาจจะบอกพรรคเขามีศักยภาพแต่คุณดูเดี๋ยวว่าครม.คุณอนุทินเพียง4 เดือนเนี่ยที่วางกรอบ4 เดือน แต่สามารถดึงบุคคลที่มีชื่อเสียง มีต้นทุนทางสังคม ทางนักวิชาการนักธุรกิจนะหรือข้าราชการที่มีต้นทุนทางสังคม หรือบางคนเหลืออายุราชการหลายปีอย่างคุณเอ็นนิติพันธ์วภาสเนี่ย โอเค นะอนาคต เข้าใจ เขา6 ปีแต่ทำไมยอมมาทำงาน 4 เดือนนะแสดงว่าแรงดึงดูดหรือความท้าทายมันแตกต่างกันในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่านี่คือกลไกหนึ่งที่คุณอนุทินได้เพียรสร้างมาต่อยอดหลาย10 ปีผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เพื่อไทยไม่ได้รักษาไว้คือกัลยาณมิตรที่ว่าไม่ได้อยู่ในพรรคตัวเองอยู่นอกพรรคคุณไม่ได้แสวงหาแล้วใครที่ออกจากพรรคก็กลายถูกด่าตามหลังทุกคนเนี่ยนั่นคือปัญหาของเขา แต่ว่า คุณอนุทินแป๊บหนึ่งนะ เชิญนะ สิ่งที่อาจารย์วันวิชิตพูดเนี่ยคุณอนุทินต้องเห็นใจบรรดาท่านทั้งหลายที่พร้อมที่จะมาร่วมหัวนะมาล่มหัวจมท้ายกับคุณ ถ้าตั้งบุคคลบางบุคคลเนี่ยนะ แล้วถูกร้องเหมือนคุณเศรษฐาเนี่ย ครับ อันนี้ช่วยกันไม่ได้นะไปคิดเอารัฐธรรมนูญในมาตราที่พูดถึงเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงยังมีอยู่นะครับ ถ้าตั้งบุคคลบางบุคคล แล้วคนเขาร้องแล้วเป็นแบบคุณเศรษฐาทวีสินอันนี้ช่วยกันไม่ได้จริงๆนะครับ มาตรานี้มาตราอะไรนะไอ้ มาตรา160มาตรา170ครับแล้วไปดูตัวอย่างคุณเศรษฐาทวีสินตั้งใครแล้วเกิดอะไรขึ้น โอเคมาตรา160มาตรา170 ครับ อยู่ใน แล้วก็ รัฐธรรมนูญใช่ไหม แล้วก็กรณีตั้งที่คุณเศรษฐาทวีสินตั้งคุณพิชิตชื่นบานนะ โอเค แล้วเกิดอะไรขึ้น อันนี้อยู่ในรัฐธรรมนูญ อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับ260 อันนี้มีคุณผู้ชมถามผมว่าไอ้ทินยกตัวอย่างมาสักมาตราได้รัฐธรรมนูญเนี่ยปัญหาปี60น่ะที่มีปัญหา อันเนี้ย อันนี้เอายกตัวนี้แล้วกัน ท่าคิดามีปัญหาไหมไอ้เรื่องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ 160มาตรา160 ครับ มีปัญหาไหมอาจารย์ อาจารย์มีปัญหาออกไหม ผมนี่ไม่มีปัญหาแล้วผมเรียนอย่างนี้คุณชอบคนเลวเหรอ ไม่ดิ ถ้าคุณบอกว่ามีปัญหาคุณชอบคนเลวเหรอก็ผมตั้งคำถาม ถ้าคุณบอกว่ามีปัญหาผมก็ตั้งคำถามว่าคุณชอบคนเลวเหรอ เงียบเดดแอร์ ผมไม่ตอบไม่ได้ ไม่เป็นไร โอ คื เค อถ้าจะบอกว่ามีปัญหา ผมคิดอย่างนี้อาจจะมีปัญหาในเชิงกลไก แต่เราก็นั่งคุยกันตรงนี้ถูกไหมว่าถ้าคุณจะควบคุมกันเองเนี่ยคุณไปเอาเสียง2 ใน 3 3 ใน 4มาจัดการได้หรือไม่ก็ต้องคิดอยู่สภาพความเป็นจริง โอเค ถูกไหมแล้วคุณอยากได้นักการเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริตไหม
อยากได้นักการเมืองมีจริยธรรมหรือไม่ถ้าอยากได้ก็ไม่เอาเรื่องพวกนี้มาเหรอ ก็ไม่ควรจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญมาตัดสินเอา ก็ผมถึงได้บอกไงถ้าไม่เป็นศาลรัฐธรรมนูญคุณจะควบคุมกันเองเนี่ยเสียง2 ใน 3 3 ใน 4คุณจะทำได้หรือไม่เสียงเกินกึ่งตั้งแต่2475มาตอนนี้90 กว่าปียังไม่ได้เลยถูกไหมผมไม่เถียงคุณจะใช้กลไกอื่นร่วมด้วยก็ช่วยกัน ถ้าเกิดจะไม่ได้อยากให้กลับไปแค่ศาลรัฐธรรมนูญถูกไหม ได้ครับอาจารย์เจตพูดเยอะแล้วผม หมายถึงผมกลัวอาจารย์เจ็บคอ ผมมีของดีให้ ผมเจ็บคออยู่ด้วย ไออยู่ด้วย ขอบคุณครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้คุยกันมานานนะฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเวทฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิแทนกลิ่นองุ่นมะนาวนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะฮะเลือกไมบาซินจากเกรทฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรทฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะฮะคุณผู้ชม เฮ้ยกลิ่นใหม่ ฮะ ของดี อันนี้ดี กลิ่นใหม่ ไมบาซินของดีสำหรับคอ แต่สำหรับจมูกฮะขออนุญาตเลยนะครับอาจารย์เจตครับ โอ้กลิ่นใหม่ ครับนี่ครับขออ ดี นุ ครั ญา บ ต อันนี้ นะฮะ ดีจริงครับสีนี้ดีจริง ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะอันนี้คือของดีจริงๆ ต่า ฮะ งยังไงกับสีฟ้าครับ เนาะสีไงอาจารย์มันต่างกันครับอาจารย์เคยดมทั้งสีน้ำเงินและสีฟ้า อันนี้ดีกว่าฮะ มันจะมีแล้วแต่ชอบนะฮะบาง นี่ดีกว่าฮะ บางคนก็จะชอบสีน้ำเงินมากกว่าอันนี้แล้วแต่แหละครับ เดี๋ยวจะเป็นลมในรายการแล้วพอได้เนี่ยฟื้นชีพมา เยี่ยมมากเลย ครับ ต่อกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะอาจารย์วันวิชิตครับขออนุญาตครับ ครับ จัดให้เต็มวันนี้ไฟเต็มเลยนะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะขับขี่มั่นใจไปกับแบตเตอรี่ Amaron ทนทาน ไฟแรงไม่ต้องดูแลรักษานะครับมีหลายรุ่นใช้ได้กับรถยนต์ทุกประเภท Amaron lasts long really long Amaron แบตเตอรี่ Amaron แบตเตอรี่อายุยืนนะครับขอบคุณมากๆเลย อันนี้แปลว่าจอดรถทิ้งไว้เป็นเดือนไม่ต้องสตาร์ทเนี่ยก็ยังกลับมาสตาร์ทติดใช่ไหม ของดีฮะเห็นไหม Amaron lasts long really long ต่อกันด้วยนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับต้องอันนี้เลยครับ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานสร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพหม้ออัดแรงดันไฟฟ้านะครับแบบตั้งโปรแกรมได้6ลิตรนะฮะระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำครับทำให้เรายกระดับมื้อธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษจริงๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ Seagull Electric นะฮะของดีจริงๆเลยนะครับต่อนะฮะขออนุญาตนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับปึ้ง ขอบคุณครับ อาจารย์เจต คุณไม่แจกหม้อด้วยเหรอครับ อะ คุณไม่แจกหม้อด้วยเหรอครับ เป็นคำถามเดียวกับคุณช่อเลยนะฮะ คุณช่อวันนี้กลางบอกเอ๊ะไม่มีหม้อให้เลยเหรอ เดี๋ยวลองคุยกับสปอนเซอร์ดูนะทีมงานอ่ะบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้นะครับที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพ ในร้านค้าชั้นนำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าของ 7-Eleven และ Lotus แบรนด์แชมป์ของ CJ Express นะครับและแบรนด์ Happy Price ของ Big C ถ้าคุณสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเอง ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับที่ชื่อว่า Thai Detergent สแกน QR Code หน้าจอนะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนอยากจะให้เดี๋ยวจะมี QR Code Open Chat ของเรา Line Open Chat ของเรานะแป๊บหนึ่งนะผมขอเนี่ยขายของแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ นี่อันนี้ของดีเชื่อไหมว่ามีเพื่อนทักมา 2-3 คนแล้วอ่ะเพราะเขาเห็นในรายการนะครับวันนี้พบกับนวัตกรรมใหม่ครับ Brain Tech Tri Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆนะครับคือง่ายแบบไหนรู้ไหมสาย USB-C อาจารย์เสียบปุ๊บเข้าได้เลยพร้อมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกนะครับถ้าคุณจะเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศไปใช้งานเนี่ย4จอมันเลยทั้งแชททั้งดู YouTube ทั้งเล่นเกมทั้งคุยประชุมออนไลน์ได้หมดเลยนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ครับอย่าพลาดนะฮะตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI ด้วยนะฮะรับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับต้องมีโค้ดนี้นะฮะ Let's Play AI นะฮะแล้วสั่งซื้อนะลด 2,000 บาททันทีนะครับมี2ไซส์ให้เลือกด้วยกัน14 นิ้วกับ16 นิ้วตัวที่โชยตัวนี้คือ14 นิ้วนะครับเนี่ยอาจารย์เห็นไหมเรา โอ้16 นิ้วก็ใหญ่เบ้อเร่อเลย ใหญ่มากนะฮะ โอ้สะใจเลยอะมันเลยอะนั่ง4จอ ที่16 นิ้วนี่มันอาจจะพกพาจะหนักไหม โอเคนะไม่ได้หนักมากนะอาจารย์ไม่ได้หนักมากนะของดีเลยนะครับแล้วตอนนี้ถกไม่เถียงของเรามี Line Open Chat แล้ว ต้อง นะ ได้ ครับ เลยนะผมช่วยคุณหากินนะเนี่ย ขอบคุณมากอาจาร ผม ย์ ช่วยคุณขายของ ข นะ อบคุณ เนี่ย อาจารย์ดี นี่ฮะตอนนี้ถกไม่เถียงของเรามี Line Open Chat แล้วนะครับชื่อว่าบ้านถกไม่เถียงแฟนดอม คนพิมพ์มาเต็มเลยพี่ทินกดเข้าไปในไลน์อะเลือกมาอ่านสัก พี่โบตั้งชื่อกลุ่ม บ้านถกไม่เถียงแฟนดอมเหรอฮะอ๋อเป็นชื่อเป็นหนึ่งในชื่อที่เราส่งประกวดใช่ไหมโอเคครับ ผมบางทีข้อความเนี่ยผมอ่านบางทีผมก็ขำดิผมก็ชอบ พวกคุณทำรายการเดียวกันป่ะเนี่ย ครับ รายการเดียว
บอกนักวิชาการไม่มีเป็นกลางบอกมันไม่มีกลางอยู่แล้วครับ มันกลางตรงไหนอะ กลางนี่คือการเลือกข้างแล้วนะการเป็นกลางเนี่ยกลัวตัวเองต้องดูหล่อเสมอมันไม่มีครับท่านผู้ชม อาจารย์ ครับ ผมขายของก่อน พื้นที่เล็กๆของเราครับ แต่อบอุ่นแน่นอนเลยนะครับสำหรับแฟนๆรายการที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสนุกไปกับคอนเทนต์เอ็กซ์คลูซีฟด้วยนะฮะก่อนใครเลยนะ สามารถสแกน QR Code ตัวนี้ในหน้าจอนี่ Line Open Chat ของเรานะครับนี่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมนะฮะร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับมาช่วยกันทำให้บ้านของเราเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับยกตัวอย่างเช่นโอ้โหนี่อาจารย์หุย ครับ 400 กว่าคนแล้วเหรอ ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เขาว่าไงบ้าง โอเค ให้นักการเมืองนี่ขออนุญาตอ่านเลยนะครับ คุณดีราให้นักการเมืองที่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาระบุเลยว่าต้องการแก้หมวดไหนมาตราใด แล้วค่อยให้ประชาชนพิจารณาก่อนนี่นะ มันก็แฟร์นะ มันเอามาแฟร์เราแลกเปลี่ยนกันไงเราแลกเปลี่ยนกัน ชอบอย่างเงี้ย ก็ผมถึงได้บอกไงคุณทินว่าถ้าไล่ไป ให้ประ เป็ ชาน ชน เรื่อง มีส่วนร่วม หรือไล่ไปเป็นมาตราแล้วทุกๆคนมาร่วมกันเนี่ยมันจะทำให้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชาติมากกว่าไง แล้วเราก็จะหวงแหน นี่ ถูกไหม คุณบีนบอกว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีแค่นี้ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เลย ใช่เพราะเราเลือกใครเราเลือกสส ใช่ แล้วสสก็ไปทำหน้าที่แทนเรา ใช่ ซึ่งเขาใช้อำนาจของเขาจากการที่เราเลือกเขา ครับ ไปใช้ ครับ ซึ่งเขาใช้เนี่ยเขาจะตัดสินใจอะไรยังไง ใช่ เราไม่มีสิทธิ์ แต่ ไม่มีเสียงแล้วเขา แต่ ตัดสินใจแทนเรา เรื่องอย่างเงี้ยเรื่องละเอียดอ่อนต้องคุยกันยาว มันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมแม้กระทั่งประเทศสหรัฐอเมริกา อ๋อ ก็ยังไม่ได้เลือกประธานาธิบดีโดยตรง ถูก นะมันมีเหตุเพราะถ้าเลือกโดยตรงเนี่ยนะครับ มันจะก่อให้เกิดความแตกแยกได้ ใช่ โอเค นะครับคือถ้าเรื่องอะไรที่มันซับซ้อนมากๆต้องคุยกันนานต้องคุยกันยาว ถู เนี่ ก ยต้องใช้เวลาดีไม่ดีเนี่ย6 เดือนไม่พอ1 ปียังไม่จบเลย นี่ ครับ คุณนกเพนกวินรัฐบาลควรส่งเสริมให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนเรื่องรัฐธรรมนูญ ก่อนจะรณรงค์ให้แก้รัฐธรรมนูญโดยประชาชน ใช่ถูกต้อง แล้ว ต้อง ท่านเหล่านี้ไม่โดนด่าไปกับผมด้วยเหรอ ผมว่าเขาด่าอาจารย์คือคนเหล่านี้ ไม่ใช่เราเล่นหมายถึงว่าแสดงความคิดเห็นก็มีบางคนที่แบบอาจจะอันนี้คือเคารพนะ ใช่ เพราะต่างคนต่างแสดงความคิดเห็นได้ถูกต้องไหมครับ ใช่ แต่ว่า ใช่ ก่อนแต่ถ้าสมมุติเราเข้าใจเราค่อยๆเปิดใจแล้วฟังบางทีการด่าของท่าน ครับ อาจจะปรับเปลี่ยนด่าในมุมอื่นที่อาจจะ ใช่ มี ครับ มีเขาเรียกว่าอะไรนะมัน make sense คือผมเนี่ยเหมือนอาจารย์วันวิชิตนะ ผมไม่คัดง้างเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมนะ แต่แก้ไขไล่เรื่อยไปเป็นเรื่องไหนมีปัญหาก็แก้ไขกันไปถูกไหมครับ แล้วพากันช่วยกัน ประชาชนจะได้รู้ด้วยว่าอะไรคือสิ่งที่มันไม่ดีอะไรคือสิ่งที่มันดีกว่า แล้วก็ช่วยกันแล้วจะได้หวงแหนของเราร่วมกันไง ถูกครับ คุณเฟย์บอกว่ารัฐธรรมนูญ 60 ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย มีแต่นักการเมืองเท่านั้นแหละ โอ้ยโอ้ยขอบคุณมากค เนี่ รั ย บอุ้ย เรื่อง เยอะ หลากหลายครับมันต้อง ดี เป็น ผมชอบมากเลยอ่ะ ครับ มันถึงชอบความหลากหลายนะอาจารย์วันวิชิต ใช่ แล้วผมเชื่อว่า หลังจากนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมครับ การเมืองเป็นเรื่อง แล้ว เรื่องใกล้ แล้วคุณ ตัว รู้เปล่าว่าถ้าการเมืองบ้านเราเนี่ยคอมเมนต์ที่มีวุฒิภาวะมากขึ้นเนี่ยวันหนึ่งเราอาจจะเป็นคอมเมนต์เหมือนในบางประเทศอย่างเกาหลีไงในคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกเลยว่าสมมุติว่าไม่เห็นด้วย สมมุตินะวันนี้คนมาดู2 ล้านวิว คนกว่าล้านวิว ไม่เห็นด้วยนายวันวิชิตจะไปอยู่พรรคถกไม่เถียงเงี้ยใช่ไหมด้วยเหตุผล1 2 3 4กรรมการบริหารพรรคถกไม่เถียงก็ต้องมาพิจารณาเฮ้ยไม่รับนายวันวิชิตเข้าพรรคมันจะเป็นอย่างนั้นเขาเรียก petition ออนไลน์ไอ้เรื่องต้องโหวตมากันอย่างเงี้ยผมชอบนะแล้วมันแฟร์แล้วมันทำให้มีข้อมูลแฟกต์ด้านหนึ่ง เพราะคุณต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมใช้ไหมล่ะ ใช่ ตอนนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมากนะครับ วิธีการใช้บล็อกเชนเข้ามาอยู่ในนี้นึกออกป่ะการตรวจสอบคือมันผิดเพี้ยนไม่ได้บล็อกเชนนึกออกป่ะ ใช่ คุณสามารถทำ ไปเอา สิ่ง ตัวแทนนั่งในห้องสี่เหลี่ยมทำไมตื่นเช้าขึ้นมาเข้าห้องน้ำยกโทรศัพท์มาอ้าวแล้วรัฐธรรมนูญเป็นแบบนี้เหรอกดเขียนอย่างนี้ดีไหมทำไมต้องให้คนไปนั่งในห้องสี่เหลี่ยมเขียนให้อ่ะ ก็ใช่ไงก็นี่ไงโอ้หลายคอมเมนต์เข้ามานี่ผมเจ๋งอ่ะเฮ้ยโบหลายคอมเมนต์เข้ามานี่แบบ make sense เลยนะผมว่าอย่างนี้ดีกว่า ผมว่านะ อย่างนี้ได้ไหมอาจารย์เจต ครับ อาจารย์มันวิชิตแล้วก็เดี๋ยวจะมีอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่จะอาจจะแสดงความคิดเห็นผมอยากให้ตัวแทนประชาชนวันไหนเราจัดแล้วก็ให้ประชาชนเข้ามาพูดคุยอ่ะ เนี่ยเราก็ตอบ ในไลน์ ได้ ไม่ใช่เข้ามาเลยมาตัวเป็นๆที่สตูเรียนเชิญมาเลย เดี๋ยวผม ครับ เอารถไปรับแล้ว เห็นด้วย กลับมา ฮะ แล้วมาตรงนี้เลยฮะมาพูดคุยกันมาแสดงความคิดเห็นกัน เปิดได้แล้วคุณทินคิดดูไหมว่า ถ้าทุกรายการทำอาจารย์มันวิชิตไปนั่งคุยบ้างผมไปคุยบ้างถูกไหมทุกมหาวิทยาลัยช่วยกันถูกไหมมหาวิทยาลัยไปได้ไกลทุกพื้นที่ทุกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นช่วยกันในที่สุดเนี่ยนะครับเราซาวเสียงมาเนี่ย
แล้วเราก็ส่งมาเข้าสภาไง สภาก็จะรู้แล้วว่าอ้าวซาวเสียงกันมาทั่วเอาอยากได้แบบนี้ใช่ไหมก็ทำหน้าที่ของ ใช่ พวกคุณสิในฐานะเป็นตัวแทนพวกเราอ่ะ โอเค ผมขอน้อมรับหน้าที่นี้ โอเคดีล ในการที่จะเชิญทุกท่านมาช่วยกันร่วมกันพูดคุย ครับ และอันนี้คือธงของผมแล้วนะครับ จริง ๆ คือคิดไว้ก่อนหน้านี้แล้วแหละกับน้องโบกับทีมงานถกไม่เถียงนะฮะน้องเหมียวน้องจูน้องโฟมน้องบิวแล้วก็มีไอ้เวฟด้วยนะแล้วก็ทีมงานพี่ๆช่างภาพทุกขั้นที่ช่อง7แล้วข้อคอนโทรลด้วยนะฮะฟอร์ดเดี๋ยวจะหาเนี่ยพอพูดชื่อไม่ครบเดี๋ยวจะมางอนผมอีกนะฮะ โอเคคุณผู้ชมครับมาดูโบทกันหน่อยนะครับผมถามนะครับว่าคุณคิดอย่างไรกับมาตรการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชานะครับกอไก่อยากให้เปิดด่านอยู่ที่ 9% ฮะอยากให้ปิดด่านต่อไปโอ้โห 84% ฮะ โอเค เฉยๆเปิดหรือปิดก็ได้อยู่ที่ 7% ครับ ก็จะนำข้อมูลน้อมรับไปเรียนที่ประชุม ซึ่งก็ยังไม่เปิดนะครับผมก็ยังไม่เปิดยืนยันนะ ฝากอาจารย์ นะอย่าเพิ่งด่า เพราะว่าเราฟังความคิดเห็นประชาชน คือรับฟังความคิดเห็นเขานะครับบางทีคือยังไงไทยกัมพูชาเนี่ยยังไงเราต้องเจรจากับเขาแต่ใน ใช่ ทางหนึ่งทางใดเนี่ยเราก็ต้องไม่เพียงพล้ำนะครับไม่ต้องมาบอกอาจารย์วิชิตดูแปลกๆดูเขามา อยู่ในสปตกคือผมมารับรู้ข้อมูลอะไรบางอย่าง ผมจะพูดจาเลยเถิดเอาสนุกเอามันเอายอดไลค์มันไม่ได้ครับ บางทีเรื่องบางเรื่องเป็นผลประโยชน์ของที่ว่าผลประโยชน์ของชาติในอีกมิติด้านหนึ่งด้านเศรษฐกิจด้านความมั่นคงด้าน ครับ อะไรต่างๆเนี่ยยังไงซะเราก็อยู่ครับเรารู้ครับว่าทางนู้นเนี่ยผู้นำของเขาเป็นภัยคุกคาม ครับ นะผมก็ไม่มีผมไม่ดัดจริตผมไม่แต่หล่อเรื่องพวกนี้ชัดเจน โอเค นะครับ ชัดเจนฮะคุณผู้ชมขอบคุณนะฮะ 14,000 กว่าโหวตใช่ไหม ครับ โอ้ย14,000 กว่าโหวตนะโหวตกันเข้ามาขอบคุณ ขอบคุณ มากๆเลย มาก นะครับยังไงผมก็พูดแล้วนะครับ จริง ๆ คิดมานานแล้วก็ทำแล้วนี่เรื่องงามยามดีเลยวันนี้ถือว่าเป็นวันปักธงของเรานะเราจะทำเรื่องรัฐธรรมนูญแล้วก็เดี๋ยวผมจะหาวิธีการนำเสนอรูปแบบใหม่ ๆ ต่อไปนะครับ ติดตามเรากันต่อไป วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่าน ครับผม ขอบ แต่ พระคุ ก่อ ณ น ครับ ก่อนจากกันอาจารย์นิดเดียวเลยครับไปที่ SN24 ของเราหน่อยได้ไหมครับ ไปที่ Shopee ครับพิมพ์คำว่า SN24 ครีมกันแดดไฮบริดซันสกรีนนะครับกันเหงื่อกันเหนอะนะครับ ไม่เหนียวเหนอะหนักครับ รับประกันครับสูตรแพทย์ผิวหนังครับ SPF 50 บวก PA4 บวกของดีจริง ๆ ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ มันดีจริงๆฮะอยากจะให้ลอง มันดีจริง ปกป้อง มันดีจริงท่านผู้ชมอย่างนี้ ท่านดูรูปนี้นะ ฮะ ตัดกลับมาที่รูปนี้ เฮ้ยอาจารย์ไม่เอาสิไอ้นั่นมัน นี่ ผ่าน ใช้แล้ว ไอ้นั่นมัน จะเป็น ผ่านการ แบบนั้น เทสตู ใช้แล้วจะเป็นแบบนั้น ใช้แล้วจะ ตอน เป็ นี้ ย่ง เขาไม่ได้ทามา อ๋อทา พอเขาทาจะเป็นแบบนั้น ผมใช้ทุกวัน ไปที่ Shopee นะครับพิมพ์คำว่า SN24 นะครับ ไปที่ร้าน Bite and Chic นะฮะลองดูนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆนะฮะให้วิซันสกรีนเนื้อครีมบางเบานะฮะแตกตัวเป็นละอองน้ำเวลาทาเบาๆนั้นนาทีกว่าๆปุ๊บนี่แห้งซึมไวหน้าไม่เทาแน่นอน เปิดใจลองดูนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากนะค ข รั อบคุณมากครับ สวัสดีครับ ชัดเจนครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับลาไปก่อนครับผมไม่เห็นครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้น ระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัย กดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับ